ปล่อยข้าไปปล่อยข้าไปท่านป้าโปรดอยู่ก่อนปล่อยข้าไปปล่อยข้าไปสตรีงดงามปานนี้ทำไมไม่ปล่อยให้ข้าได้สนุกกับนางสัก2-3 วันล่ะอย่าได้ทำเช่นนั้นเลยพ่อบ้านแห่งจวนหลิว น่าเสียดายที่ใบหน้าสวยงามเช่นนี้ท่านป้าช่วยข้าด้วยท่านป้าได้โปรดได้เจ้าจะสนุกกับนางก่อนก็ได้ อย่างไรก็ตาม3 วันภายใน3 วันจะต้องส่งตัวนางไปที่ศาลโพเข้าใจแล้วท่านป้าช่วยข้าด้วยข้าไม่ได้ยั่วยวนนายท่านจริงๆนะถ้าเจ้าไม่ได้ยั่วยวนเขาก็มายั่วยวนข้าแทนสิปล่อยข้าลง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 บ้านของลู่เจินซื่อฝูเร็วเข้ามีดยังโอเคอยู่ยังหายใจอยู่ The film was translated and narrated by M Media. อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาใกล้กว่านี้ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าตัวตายใจเย็นใจเย็นข้าจะไม่แตะต้องเจ้าและข้าจะไม่ขายเจ้าเด็ดขาดพี่เจินพี่จะทิ้งเงินค่าเล่าฮาร์ตำลึงนั้นแล้วหรือเลิกพูดเรื่องนั้นเสียทีนี่คือคนนัดเจ้าคิดจะทำเรื่องแบบนั้นลงไปได้อย่างไรพี่เจินไม่ใช่ท่านดูที่กล่าวว่าเมื่อเสพสมจนพอใจแล้วเราจะขายหน้าให้ศาลป่อเพื่อเอาเงินค่าเล่านั่นเป็นเพียงแผนถ่วงเวลาเท่านั้นข้าเข้าใจแล้วพี่เจินท่านกำลังเล่นบทพีรบุรุษช่วยสาวนามอยู่สินะเกดได้ข้ารู้สึกว่าท่านเปลี่ยนไปเช่นนี้ราวกับว่าท่านเป็นคนละคนเลยนี่เจ้าพูดว่าเจ้าเอาจริงงั้นหรือพักผ่อนไปก่อนเถอะข้าจะนอนข้างนอกเองพรุ่งนี้เราค่อยมาหารือขั้นตอนต่อไปกันไปสิหรือว่าเขาจะเป็นคนดีจริงๆพี่เจินพวกเราไม่มีทั้งเงินและสบิงเลยแล้วและตอนนี้ยังมีปากท้องที่ต้องดูแลเพิ่มอีกพวกเราจะอยู่รอดแค่ไหนอย่างไรใครที่ทำร้ายนางคนผู้นั้นต้องเป็นคนชดใช้ค่ารักษาค่าใช้จ่ายในการดูแลถูกต้องนายท่านหลิวหน้ามืดตามัวเพราะกามอารมณ์และหูหยินหลิวก็เหี้ยมโหดนักข้าต้องทำให้คน2 คนนั้นชดใช้ในสิ่งที่ทำจวนหลิวข้าอยู่ตรงนั้นข้าควรช่วยด้วยปล่อยข้านะปล่อยข้าปล่อยข้าปล่อยข้าไปที่ห้องนอนของหลิงสวงบ้านของลู่เจินเช้าแล้วนางหายไปไหนพวกเจ้าเป็นใครกันซานโปแม่เล้า
ดูท่าแล้วข้าคงมาผิดเวลาสินะ ท่านป้า ท่านเป็นใครกัน พี่เจินนี่คือซานโป The film was translated and narrated by คน M ผู้นี้ที่ละทิ้ง Media. ซึ่งความจอมปลอมทั้งปวง ทั้งยังดูเหมือนหญิงงามผู้ผ่านโลกมาอย่างโชคโชน คือซานโป เจ้าดูมีกระดูกสันหลังขึ้นนะน้องเจิน เจ้าลืมความเมตตาของซานโปที่มีต่อเจ้าไปแล้วหรือ เราตกลงกันไว้แล้วว่าวันนี้เจ้าจะขายภรรยาเพื่อเอาเงินไปซื้อเหล้า แต่เจ้ากลับหายหัวไป ข้าก็ต้องมาทวงถามเป็นธรรมดา ตกลงเจ้าจะเอาเงินหรือไม่ เจ้าเราเล่นแล้วซานโป ข้าลู่เจินจะเป็นคนประเภทที่ขายภรรยาตัวเองได้อย่างไร นั่นไม่เท่ากับให้คนอื่นสวมหมวกเขียวให้ข้าหรือ หรือจะบอกว่า เจ้าจะไม่ ขายแล้วงั้นลึก ในเมื่อข้ารับนางเป็นภรรยา ข้าก็ต้องปกป้องนาง มิเช่นนั้นข้าลู่เจินยังจะนับเป็นลูกผู้ชายได้อย่างไร ข้าไม่นึกเลย ว่าเจ้าเสี่ยวเจินผู้เป็นคนเช่นเจ้าจะมีความเด็ดเดี่ยวถึงเพียงนี้ น่าเสียดายนัก ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้กำลังคือความได้เปรียบ ตาแก่ของข้าเริ่มจะพร่ามัวแล้วซานเหนียง ไม่แน่ใจเลยว่า หมัดของใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน บุก เข้าไปข้างใน ข้าจะบอกพวกเจ้าให้เอาบุญ แม้ตัวข้าลู่เจินอาจไม่ใช่ฮีโร่ แต่ข้าจะไม่มีวันใช้ผู้หญิง เป็นข้อต่อรองแลกความสงบชั่วคราวเด็ดขาด พี่เจินข้าหิวเหลือเกิน ข้าบอกเจ้าไปนานแล้วว่า ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้ เจ้าต้องยอมรับชะตากรรมของเจ้าเสีย หยุด ปล่อยข้า ไอ้คนสารเลว ซานโป เจ้าพูดถูกเรื่องหนึ่ง ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้หมัดที่แข็งแกร่งเท่านั้นคือสัจธรรมที่แท้จริง ทีนี้ เจ้าพอจะรู้หรือยังว่าหมัดของใครแข็งแกร่งกว่ากัน พวกเจ้าออกไปก่อน ตอนนี้ปล่อยข้าได้หรือยัง ซานโป เจ้าเห็นข้าเป็นคนโง่หรืออย่างไร หากข้าปล่อยเจ้าไปตอนนี้ พวกมันก็จะบุกเข้ามา และฉีกถึงพวกเราจนไม่เหลือชิ้นดี ออกไป ใส่หัวไป ทีนี้ ปล่อยข้าได้หรือยัง ซานโป จิตใจคนนั้นยากแท้อย่างถึง เจ้าปลอดภัยกว่า หากอยู่ที่นี่ เจ้า ข้าจะฉีกเจ้าเป็นซีนนท์ ใครก็ได้ เอาเชือกป่านมาให้ข้า เพื่อมัดตัว ซานโป เข้าใจแล้ว ข้ายอมแพ้ ปล่อยข้าไป แล้วข้าจะไม่บังคับให้เจ้าขายภรรยาอีก คำพูดของซานโป ก็คือคำลงของปีศาจ หากคำพูดของเจ้าเชื่อถือได้ หมูก็คงปีนต้นไม้ได้แล้ว เจ้า สำรวมหน่อย ตกลงเจ้าต้องการอะไรกันแน่ พวกมันน่าจะมาถึงในไม่ช้า หากพวกเราไม่ฉวยโอกาสนี้ จัดการพวกมันให้หนัก The film was translated and พวกมัน narrated by M Media. ก็จะคอยรบกวนชีวิตข้าไม่จบไม่สิ้น กลยุทธ์นี้ของข้า มีชื่อว่าล้อมจุดยุทธศาสตร์เพื่อตีทับหนุน ผลลัพธ์ น่าจะดีทีเดียว ไบรซันโป ไบรซันโป เจ้าไม่ใช่เสี่ยวเจินคนเดิม เจ้าไม่ใช่เสี่ยวเจิน คนที่ขี้เกียจ ไร้จุดหมายและใช้ชีวิตไปวันๆอีกต่อไปแล้ว เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าคือใคร ลองทายดูสิ เสี่ยวเจิน เห็นแก่
ที่ซานเหนียงและน้องซือฟู่เคยดูแลเจ้ามา ไว้ชีวิตพวกเราเถอะไว้ชีวิตพวกเราเถอะจะทำได้หรือไม่ ความห่วงใยงั้นหรือ นั่นหรือที่เจ้าเรียกว่าปล่อยให้พวกเราตาย หรือตอนที่เจ้าเห็น อาจารย์กับข้ากำลังจะอดตาย แล้วปิดประตูใส่หน้าพวกเรา หรืออาจจะเป็น การมาที่นี่เพื่อบีบให้ข้าขายภรรยาผลักสายผู้คนไปสู่ความตาย ข้าเพียงแค่อยากพาพี่น้องและภรรยาของข้าไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุข มันยากนักหรืออย่างไร ไป ป่าลึก นี่เป็นครั้งแรก และจะเป็นครั้งสุดท้าย หากเจ้ากล้าหาเรื่องข้าอีก ข้าไม่รับประกันหรอกนัก ว่าใครที่มาจะรอดออกไปได้ ไปเสีย เดี๋ยวก่อน เสี่ยวเจิน เสี่ยวเจิน ไม่ ท่านเจิน ท่านเจิน ท่านจะทิ้งพวกเราไว้ที่นี่ไม่ได้นะ ทั้งสัตว์ป่าบนภูเขา และโจรผู้ร้ายตามทาง พวกเราไม่มีทางรอดพ้นคืนนี้ไปได้หรอก ข้าขอร้องท่านเจิน ได้โปรดเมตตาช่วยพวกเราด้วย ช่วยพวกเราด้วย ผู้ที่ฆ่าคนย่อมต้องเตรียมใจที่จะถูกฆ่า นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา ข้ารู้ว่าท่านมีความสามารถที่จะทำได้ แต่ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้ จะยังมีที่ใดให้หลบภัยได้อีก ในเวลานี้จะมีที่ใดให้หลบซ่อนอย่างสงบสุขได้บ้าง ท่านเจิน ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตอยู่กับการฆ่าฟัน ใช้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้ทุกเมื่อเช้าวัน แต่เดิม พวกเราเคยรวบรวมกำลังคนได้ถึง100 แต่หลังจากปะทะกับพรรคเฉาบางครั้งก่อน ตอนนี้เหลือพวกเราอยู่เพียง10 กว่าคนเท่านั้น ข้าหวังว่าท่านเจินจะชี้ทางรอดให้พวกเราได้ เจ้ามาตามหาข้าด้วยเหตุใด ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าหนีจากพักไม้ไผ่เขียวได้ ข้าหวังเพียงให้ท่านเปิดทางลอดให้พวกเรา พวกเรา10 กว่าคนนี้ ยินดีจะติดตามท่านเจิน บุกน้ำลุยไฟ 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 พี่เจินท่านยอดเยี่ยมมาก บ้านของลู่เจิน เพียงแค่ได้อิ่มท้อง ก็นับว่าพอใจแล้ว เขา ดูต่างออกไป จากพวกอันธพาลเหล่านั้น พี่ลู่เจินกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วหรือ The film was translated and narrated by M Media.ๆ เจ้ากำลังรอให้ใครมาปรนนิบัติเจ้าอยู่หรือ ลุกขึ้น สำหรับชาวบ้านทั่วไปปากท้องคือเรื่องสำคัญที่สุด หากเจ้าต้องการรอดชีวิต การหาเลี้ยงชีพคือสิ่งสำคัญที่สุด ในเมื่อเจ้าเลือกที่จะพึ่งพาข้า เจ้าก็ต้องลืมเสีย ว่าเจ้าเคยเป็นแค่ผู้อันธพาล ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องแลกมาด้วย2 มือของเจ้าเอง เจ้าทำได้หรือไม่ เอาล่ะ ข้าสงสัยว่าหัวหน้างานที่ออฟฟิศของข้าจะจำข้าได้หรือไม่ หากเขาเห็นข้าในตอนนี้ พี่ลู่เจินน่าเกรงขามยิ่งนัก เจ้า ทำอะไรอยู่ ข้าต่างหากที่ต้องเป็นคนถามเจ้า เมื่อวานเจ้ายังคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย แต่วันนี้กลับมาทำตัวหน้าไม่อายเช่นนี้ เจ้าช่างกล้านัก ข้า ถูกขายให้ท่านไปแล้ว
อีกทั้งท่านยังช่วยข้าแก้แค้นดังนั้นชีวิตและความตายของข้าย่อมขึ้นอยู่กับท่านประมุขแห่งจวนหากท่านจะขายข้าไปยังสถานที่ต่ำต้อยเช่นนั้นข้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจบชีวิตตนเองเพื่อรักษาความบริสุทธิ์หากท่านประมุขแห่งจวนเต็มใจจะเก็บข้าไว้ข้าย่อมต้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่านสังคมศักดินาที่เน่าเฟนี้มันมีความคิดวิปริตอะไรกันนักหนาเครื่องประดับชิ้นโปรดของฮูหยินหลิวข้าเห็นแล้ววางใจเถิดข้าจะปกป้องเจ้าไปตลอดชีวิตว่าแต่ท่านพี่เหตุใดท่านจึงพาพวกเขากลับมาส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกอันธพาลเกเรไร้หลักแหล่งท่านพาพวกเขากลับมาที่นี่มีแต่จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองข้าเองก็เป็นเพียงอันธพาลคนหนึ่งหากมีหนทางอื่นในการเอาตัวรอดจะมีผู้คนมากมายเลือกที่จะเป็นอันธพาลจริงหรือแต่ว่าในยุคสมัยที่บ้านเมืองแตกแยกออกเป็นก๊กเป็นเหล่าและสงครามไม่มีวันสิ้นสุดชาวบ้านตาดำๆต่างต้องพลัดถิ่นและใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเหลือแสนหากเราสามารถจัดสรรที่ดินให้พวกเขาทำกินได้พวกเขาย่อมยินดีก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อแลกกับข้าว3 มื้อแล้วพวกเขาจะมีเวลาเหลือไปเป็นอันธพาลได้อย่างไรข้าได้ทะลุมิติมายังโลกใบนี้แม้จะทำทุกอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ในใจก็ยังรู้สึกไม่หวังใจข้าไม่มีความสามารถด้านการต่อสู้หรือฆ่าฟันแต่ข้ามีทั้งเทคโนโลยีและแนวคิดที่ก้าวหน้าหากข้าสามารถช่วยให้ผู้ลี้ภัยเหล่านี้มีชีวิตที่มั่นคงและสร้างบ้านให้พวกเขาได้ในยุคที่วุ่นวายเช่นนี้การทะลุมิติมาของข้าก็จะไม่เสียเปล่าบางทีเหมือนในละครสั้นพวกนั้นข้าอาจกลายเป็นขุนศึกผู้ทรงอำนาจและก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตพี่เจนเย่แล้วผลของทักไทยเคี้ยวกำลังบุกมาพี่เจนพวกมันอยู่ข้างนอกกันเต็มไปหมดพวกมันคงขู่ว่าพี่เจนในฐานะที่นี่ทับต้องถูกประหารก็เป็นอย่างนั้นและสันปอกับอัตภัณฑ์คนอื่นในฐานะที่ละเลยหน้าที่ต้องชดใช้ด้วยชีวิตอย่าได้กลัวไปเลยความกลัวทั้งปวงเกิดจากการขาดแคลนกำลังอาวุธแม้ว่าพวกเราจะมีจำนวนน้อยอ่อนล้าและหิวโหยแต่ข้าจะพิสูจน์ให้พวกมันเห็นว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้เช่นไรสิ่งนี้คือหน้าไม้ที่ข้าพัฒนาขึ้นเพียงดึงคันโยกนี้ The film was มันก็จะยิงลูกศรออกไป translated and narrated by M Media. แม้วัสดุจะหยาบกร้านและอนุภาคจะจำกัดแต่เราก็ยังสามารถเอาชนะพวกมันในการต่อสู้ระยะประชิดได้อย่างง่ายดายว่าอย่างไรนะไม่เชื่อข้าหรือซื่อฝู3 2 1ผลของทักไม้ไทยเคี้ยวนี้ไปหมดแล้วร้องวันหน้าฝ่ายสายทุกกิ่งไม้ทิ่มตาจนบอดและนี่ไปพร้อมกับคนที่ยังพอขยับตัวได้เราปลอดภัยแล้วยอดเยี่ยมไปเลยเรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้พักเฉาบังฝังรากลึกอยู่ที่นี่มานานหลายปีพวกมันไม่มีทางปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่อย่างไรก็ตามเรามีเวลาไม่มากนักเราขาดทั้งกำลังคนและเสบียงอาหารดังนั้นจากนี้ไปเราต้องแข่งกับเวลาการกระทำนี้จะทำให้พรรคเฉาปังเสียหน้าและพวกมันจะไม่สามารถยืนหยัดอยู่ในยุทธภพได้อีกด้วยเหตุนี้คืนนี้พวกมันต้องกลับมาสังหารตระกูลลู่อย่างแน่นอนเราจะนั่งรอความตายอยู่ที่นี่ไม่ได้ผู้หญิงเจ้าและซานโปไปจัดเตรียมอาหารที่สะอาดมาจงระวังให้ดีต้องมั่นใจว่าสะอาดและให้ทุกคนได้อิ่มท้องเข้าใจแล้ว
ซื่อฝูท่านและเหล่าพี่น้องจงไปรวบรวมกิ่งไม้เหล่านี้ แล้วเหลาให้แหลมคม เพื่อทำเป็นลูกศรจำไว้ว่า จงหากิ่งไม้ที่ตรงที่สุด เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิง เข้าใจแล้ว เจ้าสองคนรอเดี๋ยว พวกเจ้าทุกคนไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการต่อสู้ อย่างไรก็ตาม พวกเจ้าต้องตามข้าออกไปนอกเมือง เพื่อขุดหลุมพราง ก่อนจะกลับมาทานมื้ออาหาร เมื่อขุดเสร็จแล้ว เราจะวางแผนซุ่มโจมตีที่นอกหมู่บ้าน โจมตีพวกมันก่อนที่พวกมันจะตั้งตัวได้ พลาดแล้วพลาดแล้ว ป่าลึก เจ้าสำนักเจ้า ข้าเสียเจ้าท่องที่ตะพกมาหลายปีไม่เคยทัดทางด้วยน้ำมือของพวกชายกระบอกธรรมดาน้ำแกสานินั่นข้ารู้อยู่แล้วว่าน้ำแพสยานั้นไว้ใจไม่ได้ท่านเจ้าสำนักฉลาดแบบเรื่องแค่คนใช้กระบอกธรรมดาไม่เห็นต้องกังวลอะไรปล่อยให้เป็นหน้าที่พวกเราเถิดคืนนี้เราจะให้พวกมันดูซึ้งทิ้งอนุภาคของพรรคไม้ไผ่เขียวส่วนสาวชายคนนั้นยกให้ท่านเจ้าสำนักก็แล้วกันไปได้ยื่นเมตรีให้ไม่รับหลับต้องรับโทษทันคืนนี้เราจะล้างมือจากตระกูลลูเรื่อยอย่าเข้ามาใกล้กว่านี้ที่นี่มีกับดักทั้งนั้นพวกเนรคุณพักไม้ไผ่เขียวให้ที่ปักปิงแก่พวกเจ้าแต่พวกเจ้ากลับตอบแทนด้วยการสังหารโหดเหี้ยมเลยเดียนเช่นนี้ไม่กลัวคำถามสนองหรืออย่างไรในโลกนี้ยังมีความยุติธรรมเลยอยู่หรือ ตอนนี้เจ้าอยากจะเทศนาเรื่องความยุติธรรมให้ข้าฟังหรือ พวกเจ้าคิดเห็นอย่างไร ในยุคสมัยที่วุ่นวายเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าผู้ที่แข็งแกร่งย่อมได้รับการยกย่องเสมอไปหรอกหรือ ผู้ที่อ่อนแยนตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่ง กฎแห่งป่า ในยามที่เจ้าเป็นผู้แข็งแกร่ง เจ้าก็ล่าผู้ที่อ่อนแอกว่า ยามนี้เมื่อเจ้ากลายเป็นผู้แพ้ กลับมาเรียกร้องความยุติธรรมจากข้าอย่างนั้นหรือ ข้าคือเจ้าสำนักพักไม้ไผ่เขียวบังอาจนะจะไม่ปล่อยข้าไปหรือข้าไม่ยกโทษให้พวกเจ้าแน่ อย่าได้พยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมกดขี่ชนชั้นกับข้าเลย ข้าคือทายาทแห่งตระกูลลู่แห่งฟ้านยางในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้ การเอาชีวิตรอดต้องมาก่อน ทหารชาวนาช่างฝีมือและพ่อค้าล้วนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ หากเจ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ ข้าก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเปล่า ยิงพี่เจินพักถ่ายเคี้ยวถูกกวาดลานเสร็จแล้วเขตใดท่านยังทอนหายใจอยู่อีก ข้าเป็นห่วงพี่น้องเหล่านี้ ข้าพาพวกเขาติดตามมาด้วย ต้องปากกัดตีนถีบอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ข้าเพียงต้องการหาที่แห่งหนึ่ง ที่จะเป็นที่หลบแดดหลบฝนให้เราได้ ที่สำหรับเก็บเสบียงอาหาร นั่นเป็นความคิดที่ดีแต่ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายเช่นนี้พี่เจินและพักไทยคิวเรา พักเฉาปังงั้นหรือ จริงด้วยพี่เจินพักไทยคิวมีทั้งบ้านและที่ดินแถมยังมีช่างเก็บเสบียงขนาดใหญ่ด้วยคุณชายลูกโปรดรับพวกเราไว้ด้วยเถอะพวกเรายินดีติดตามคุณชายลูกไปทุกที่ทุกสถานจริงด้วยไปทุกที่ทุกสถาน ข้าตั้งใจแน่วแน่ที่จะจัดหา ให้ผู้คนอีกมากมาย ได้มีบ้านที่มั่นคงในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้ ลุกขึ้นกันให้หมด ข้าบอกให้พวกเจ้าลุกขึ้น
ข้าจะนำทางพวกเจ้าทุกคนไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี The film was translated and narrated by M Media. พี่เจินคนเยอะขนาดนี้พวกเราจะกินอะไรพวกเราจะพักที่ไหน ท่านพี่ในจวนเริ่มจะล้นแล้ว พวกเขากล่าวว่าต้องการเข้าร่วมกับท่าน ไปกันเถอะพักไผ่เขียวพี่น้องทั้งหลายไม่ใช่ว่าข้าไร้หัวใจหรืออยุติธรรมแต่สถานการณ์มันบีบคั้นเราจึงจำเป็นต้องยึดพักเฉาปัง ทุกสิ่งที่ทักไม้ไทยเที่ยวทำลงไปรู้เป็นเรื่องชั่วช้าสามัญคุณชายรู้พวกเราไม่โทษท่านคุณชายรู้พวกเราไม่โทษท่านไม่โทษท่านเลยคุณชายรู้พวกเราไม่โทษท่าน ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายเช่นนี้ชีวิตคนเป็นสิ่งที่ไร้ค่าที่สุดทว่ามันกลับเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดเช่นกันหากข้าต้องการให้พี่น้องติดตามข้าด้วยความสมัครใจข้าก็ต้องเลี้ยงดูพวกเขาให้อิ่มท้องพวกเขาจำเป็นต้องเห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมให้พอมีความหวังหลิงสวงเจ้าพาคนไปจัดการพักเฉาปังให้เรียบร้อยส่วนข้ากับซื่อฝูจะออกไปข้างนอกสักพักเพื่อหาเสบียงกลับมา ท่านต้องรักษาตัวด้วย ไปเถอะ ได้ข่าวบ้างไหมหมู่บ้านข้างๆมีคนลืมฝีมือฉกาจปรากฏตัวขึ้นแม้แต่ทักไม้ไทยเคี้ยวยังไม่ใช่คู่มือ ข้าได้ยินมา เขาว่ากันว่าเขามาจากตระกูลลู่แห่งฟ้านหยาง เขายอดเยี่ยมมาก ถึงขนาดบุกยึดรังของพรรคไผ่เขียวได้เลย เขายังประกาศไปทั่วโลกแล้วว่า ไม่ว่าใครจะมีฐานะเช่นไร ก็สามารถเข้าร่วมกับเขาได้ ถ้ากวมพิงออกโนโดเขาว่ามีคนกำลังสร้างสมกำลังอยู่ที่นี่เขาจะ นั่นไม่ใช่เรื่องที่เราควรพูดถึง ไปกันเถอะ ไปเถอะ ตอนนั้นข้าเลือดร้อนไปหน่อยเลยแอบอ้างว่าเป็นคนของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางเป็นตระกูลที่ทรงเกียรติข้าไม่รู้เลยว่าจะมีปัญหาตามมาภายหลังหรือไม่ช่างเถอะเรื่องการแก้แค้นเอาไว้ค่อยว่ากันทีหลังการหาเงินทุนตั้งตัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้บนร่างของเจ้าของเดิมนอกจากหยกชิ้นนี้แล้วก็แทบไม่มีค่าอะไรเลยข้าหวังว่ามันจะช่วยให้ข้าผ่านวิกฤตนี้ไปได้โรงรับจำนำตระกูลหลินเซียงหวานบุตรสาวตระกูลหลิน หยกโบราณชิ้นหนึ่ง เนื้อหยกคุณภาพสูง ใสสะอาดและเป็นมันวาว การนำสมบัติล้ำค่าเช่นนี้มาจำนำหรือว่าท่านจะเป็นทายาทในตำนานของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางข้าคิดว่าคงใช่ หากท่านนำไปจำนำได้ก็จงทำเถิดหากไม่ได้ข้าก็จะไปที่อื่น หยกชิ้นนี้ มีค่าเพียง2 ตำลึง แต่เงิน2 ตำลึงนี้ ไม่สามารถซื้อเกียรติภูมิของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางได้ บอกข้ามา เหตุใดท่านถึงแอบอ้างว่าเป็นคนของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยาง ท่านไม่กลัวถูกเปิดโปงหรือ ท่านอยากตายนักหรืออย่างไร เหตุใดท่านต้องทำให้ข้าลำบากใจด้วยเล่าแม่นางเหมือนกับการที่ท่านแต่งกายเป็นชายมันก็เป็นเพียงหนทางหนึ่งในการเอาชีวิตรอดในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้แต่ท่านก็น่าจะเลือกทางเดินอื่นได้ ท่านพูดเล่นแล้วแม่นางเส้นทางอื่นพิสูจน์ให้เห็นว่าท่านยังมีทางเลือกแล้วพวกเราล่ะพวกเราไม่มีทางเลือกอีกแล้วไม่มีทางออกเลยข้าเพียงแต่พูดเพื่อเจอไปเรื่อยความเที่ยงธรรมของท่านทำให้ข้ารู้สึกละอายใจยิ่งนักได้โปรดอยู่ต่อเถิดท่านนี่ไม่ใช่สิ่งที่เสมียนโรงรับจำนำอย่างข้าควรจะพูดแต่เพียงแรกเห็นของชิ้นนี้ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปจะครอบครองหากท่านทิ้งโอกาสที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหยกชิ้นนี้เพียงเพื่อแลกกับเงินเศษเล็กผลเสียจะมากกว่าผลดีมหาศาลนักข้าหวังว่าท่านจะทบทวนให้ดีของโบราณมีไว้สำหรับยามสงบทองคำมีไว้สำหรับยามวุ่นวายทองคำคือสกุลเงินของยุคแห่งความวุ่นวายหากสิ่งนี้แลกเป็นเงินตราได้บ้างเพื่อใช้ประทังชีวิตในยุคสมัยที่ผันผวนนี้ก็นับว่าคุ้มค่าแล้วหยกชิ้นนี้ไม่ใช่สิ่งที่ครอบครัวธรรมดาจะสามารถครอบครองได้ต่อให้เขาไม่ใช่คนของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางเขาก็ต้องมาจากตระกูลสูงศักดิ์อย่างแน่นอนบวกกับคำพูดและการกระทำของเขา
เห็นได้ชัดว่าเขาต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตพ่อของข้าเคยกล่าวไว้เสมอทักษะที่สำคัญที่สุดในการค้าขายคือการมีสายตาที่เฉียบคมคนเราต้องรู้จักมองออกว่าสิ่งใดคือสมบัติล้ำค่าบางทีชายผู้นี้อาจเป็นสินค้าล้ำค่าของข้าข้าเห็นแล้วว่าท่านเป็นผู้ที่มีวาสนาสูงส่งและจะต้องสร้างชื่อให้เป็นที่ประจักษ์ในอนาคตอย่างแน่นอนนี่คือทั้งหมดที่ข้ามีหากวันหน้าท่านสามารถสร้างเส้นทางให้แก่ตนเองได้ท่านพอจะให้ความคุ้มครองข้าได้หรือไม่ขอบคุณแม่นางความเมตตาของท่านแม่นางลู่เจินจะจดจำไว้ในใจอย่างไม่ลืมเลือนวันหน้าข้าจะตอบแทนท่านอย่างงามแน่นอนลาก่อน แม่นางมานี่ พักเฉาปัง อย่าได้ซ่อนมานี่สัตว์เดรัจฉานไอ้พวกสัตว์นรกปล่อยลูกสาวข้าเดี๋ยวนี้ปล่อยลูกสาวข้าไปข้าจะทำให้เจ้าเลิกซ่อนตัวข้าจะทำให้เจ้าเลิกซ่อนตัวเอาสกปรกของพวกเจ้าออกไปเจ้าพวกเสื่อมทรามพวกเจ้ายังกล้ามาท้าทายคุณชายลูกอีกหรือพวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้าเป็นใครกันก็แค่หนูในท่อระบายน้ำคิดว่าตัวเองจะครองโลกได้เพียงเพราะตอนนี้มันมืดมิดนั้นหรือเจ้าไม่รู้หรือว่าอย่างไรเสียรุ่งอรุณก็ย่อมต้องมาถึงลูกสมุนพักเฉาปังแม่นางน้อยคนนี้ประโยชน์ไม่บอกเลยนะพูดได้ดีใส่หัวไปประมุขเฉาหญิงงามที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวไม่เบาบอกไว้ก่อนนะพอพวกข้าจัดการเจ้าเสร็จแล้วจะดูสิว่าเจ้าจะยังดื้อรั้นอยู่อีกไหมข้าจะรอดูว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อไปดีแนวเป็นของเจ้าแล้วรอยลูกสาวข้าไปรอยลูกสาวข้าไปอย่ามาแต่ต้องตัวข้าอย่ามาแต่ต้องตัวข้าแม่นางหลินบอกเจ้าแล้วให้เอามือสกปรกของเจ้าออกไปจากตัวนางเจ้าหูหนวกหรืออย่างไรลู่เจินท่านประมุขเฉาได้ยินกิตติศัพท์ของท่านมานานสู้ได้พบหน้าไม่ได้น่าเสียดายที่การได้พบท่านนั้นไม่น่าประทับใจเท่ากิตติศัพท์ที่ร่ำลือข้าจะจัดการพวกมันข้ามันหยุดไม่อย่างนั้นข้าจะหักคอแม่นางนี้ทิ้งข้าเป็นคนของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางและข้าไม่ได้มีความแค้นเคืองใดกับพรรคเฉาปังของท่านข้าเพียงแต่ทนดูไม่ได้ที่ท่านประมุขเฉาไร้ซึ่งความเคารพต่อสตรีเหตุใดไม่ไว้หน้าข้าสักครั้งปล่อยนางไปเถิดถือเสียว่าเรื่องวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ท่านประมุขเฉาคิดเห็นเช่นไรไม่หากปล่อยนางไปง่ายๆเช่นนี้และกฎของพรรคเฉาปังจะเอาไว้ที่ไหนไม่เท่ากับว่ามีไว้ประดับเฉยๆหรอกหรือหากทุกคนทำเช่นนี้กันหมดแล้วพี่น้องกว่าร้อยชีวิตในพรรคเฉาปังของข้าจะอยู่รอดและยิ่งใหญ่ได้อย่างไรดูท่าสถานะของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางของข้าณที่แห่งนี้จะไม่มีค่าพอแม้แต่กฎเกณฑ์ของพรรคเฉาปังของท่านดูท่าท่านตั้งใจจะเป็นปฏิปักษ์กับตระกูลลู่ท่านล้อเล่นแล้วพรรคเฉาปังจะกลายเป็นศัตรูกับตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางได้อย่างไรแต่ว่าหากข้าปล่อยตัวพวกเขาไปเพียงเพราะคำพูดของท่านนั่นจะไม่เท่ากันเป็นข้าละทอนเกียรติยศของพรรคเฉาปังหรอกดูท่าท่านประมุขเฉาท่านคงกังขาในตัวตนของข้าเอาเช่นนี้เป็นอย่างไรเรามาเดิมพันกันภายใน3 วันเราจะให้การดูแล2 พ่อลูกนี้ในฐานะแขกของพรรคเฉาปังภายใน3 วันนี้ข้าจะรับรองว่าพวกเขาจะออกจากพรรคเฉาปังไปได้อย่างปลอดภัยหากข้าแพ้ข้าจะล้างมือไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแต่หากข้าชนะข้าขอให้ท่านประมุขเฉายกเลิกกฎของพรรคเฉาปังเสียและปล่อยให้2 พ่อลูกนี้จากไปอย่างสงบท่านเห็นควรหรือไม่ได้เช่นนั้นข้าจะรอคุณชายมาถึงแล้วไม่ต้องกังวลไปแม่นางหลินลู่เจินจะมาช่วยท่านอย่างแน่นอนโปรดรอข้าก่อนจวนเฉาท่านประมุขโปรดระงับตัวซะด้วยพวกเขาไม่ได้ทุกล็อกเซทีเดียวในคราวนี้ก่อนหน้านี้ชายผู้นั้นเป็นทิ้งชาวนาธรรมดาแต่ไม่นานมานี้เขาเริ่มอ้างว่าตนมาจากตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางโดยอ้างว่าได้ใช้ชีวิตสันโดษมาโดยตลอดชายผู้นี้รู้วิชาไสเวทและเขายังสามารถสร้างอาวุธได้อีกด้วยว่ากันว่าผู้ใดที่ถูกอาวุธของเขาทำร้ายต่อให้ไม่ใช่แผลชะกันร่างกายเขาจะไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิงน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักท่านประมุข
เขาสามารถทำให้ภูเขาที่ถูกเก็บทักป่าไปจนหมดสิ้นกลับมามีพืชพันธุ์งอกงามได้อีกครั้งเขายังสร้างสิ่งประหลาดพิสดารอีกหลายอย่างบัดนี้มีกายไม้พายเขียวได้ถูกเขาครอบครองไปแล้วและผู้คนมากมายก็พากันไปเข้าพบกับเขาพอได้แล้วน่ารำเกียจข้าเข้าใจแล้วเขาเพียงแค่ต้องการใช้พวกเราเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตนเองหากปล่อยให้เขาทำสำเร็จเพราะข้าในท้องถิ่นย่อมต้องยอมสยบให้แก่เขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ยุทธภพก็จะหวาดเกรงเขาเช่นกันท่านประมุขพวกเราควรทำอย่างไรดีท่านประมุขพวกเราคงรับมือกับใส่เวทเขาให้หมอนี้ได้ไม่ง่ายนะใส่เวทในสายตาข้ามันเป็นเทียนก็อุบายเท่านั้นใช่โอคำสั่นลงไปเพื่อมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่าเปิดโอกาสให้พวกมันเข้าไปพักเสาป้อมรับทราบไปเดี๋ยวนี้ 3 วันต่อมา บัดซบไอ้คนเซลูนั้นเป็นได้แค่คนขี้กลาดมันปล่อยให้ข้าต้องรอทั้ง3 วันดูท่าประโยชน์หายนะแล้วท่านประมุขมีฝูงชนจำนวนมหาศาลมาถึงหน้าประตูแล้วแจกข้าวต้มให้พวกเรากิน หาอะไรให้พวกเรากินหน่อย จวนตระกูลเฉา เกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมถึงมีผู้ลี้ภัยมากมายเช่นนี้ปล่อยพวกเราเข้าไป ปล่อยพวกเราเข้าไป ข้าไม่รู้ว่าข่าวลือมาจากไหนแต่พวกเขาลือกันว่าผักเสาบังกำลังเปิดโรงทานข้าวต้มผู้ลี้ภัยพวกนี้พวกมันเริ่มเข้าเมืองมาตั้งแต่3 วันก่อนและเทรดอยู่ที่นี่ตั้งแต่นั้นมาพวกมันจ้องประตูใหญ่เราด้วยสายตาอาฆาตเร็วเข้ารีบปิดประตูเร็วอย่าให้พวกมันเข้ามาปล่อยพวกเราเข้าไป ปล่อยพวกเราเข้าไป อย่าให้พวกมันปิดประตูพวกเขาต้องมีอาหารเปิดประตูพี่เจินท่านช่างมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะดังนั้นเหล่าผู้ลี้ภัยจึงถูกท่านเรียกมาเพื่อโจมตีพรรคชาวบ้านแต่ถึงอย่างนั้นมันคงไม่ได้นะในการช่วยเหลือแม่นางลิน แม่นางหลินคือผู้มีพระคุณของข้าการที่ได้ช่วยท่านและบิดาของท่านโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่หยดเดียวนับเป็นโชคดีมหาศาลท่านพ่อหลิน มันเป็นเพียงในจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นมีได้สลักสำคัญอันใดคุณชายท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดช่วยชีวิตลูกของข้าและตัวข้าในชาตินี้ข้าเซลินจะต้องทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อตอบแทนท่าน หยุดเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายและทุกคนต่างพยายามเอาตัวรอดแต่เป็นที่คาดการณ์ได้ว่าพรรคเฉาปังจะมองหมู่ตึกตระกูลลูกของเราเป็นหนามยอกอกเป็นเสี้ยนหนามที่คอยกวนใจเป็นความรำคาญที่ไม่มีวันจบสิ้นข้ายังสงสัยว่าจะเป็นผลดีหรือผลร้ายที่พวกท่าน2 คนจะกลับไปกับข้า การที่คุณชายล้อให้ทักเจ้าบังโกรธเทื่อง The มัน film ก็เริ่ม was ต้นมาจาก translated and ลูกของข้าและตัว narrated ข้า by M Media. ชอบลาบและเข้าคำล้วนเป็นโชคชะตาของเรา เหตุใดจึงยึดติดกับโชคชะตานักท่านไม่รู้หรือว่าโชคชะตาของข้าลิขิตโดยตัวข้าเองไม่ใช่สวรรค์ คุณชายลูก ท่านคิดจะลงมือก่อนหรือ สมแล้วที่เป็นคุณชายลูกที่ข้ารู้จัก ข้ามีแผนการที่ดีจริงๆเพียงแต่ว่าข้าต้องการการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากท่านทั้ง 2จะยินยอมหรือไม่ พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่ง ท่านพี่ท่านพี่กลับมาแล้ว นี่หรือคือ แม่นางหลินที่ท่านพี่เฝ้าคันนึงหานางงดงามดุจดอกไม้จริง ใช่แล้วถูกต้อง ผู้นี้คือผู้มีพระคุณของข้าแม่นางหลินหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากแม่นางหลินในตอนนั้นหมู่ตึกตระกูลลูกของเราคงไม่สามารถพัฒนาได้ดีถึงเพียงนี้ในวันนี้จริงไหมเท่าแก่หลินและแม่นางหลินจะมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เรื่องเหล่านี้ภรรยาของข้าเป็นผู้จัดการทั้งหมดข้าจะไม่เข้าไปก้าวก่ายข้าจะไม่เข้าไปก้าวก่ายการผสมปูนซีเมนต์คืบหน้าไปถึงไหนแล้วและกรรมฐานนั่นหาพบหรือยังถูกต้องแล้วดินประสิวชิ้นใหญ่ขนาดนั้นข้าหาไม่เจอแล้วข้าต้องหามันให้พบเดี๋ยวนี้ดินปืนการพัฒนาดินปืนจะล่าช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ท่านต้องรู้ว่าพรรคเฉาปังแห่งนี้จะต้องมองหมู่ตึกตระกูลลูกของเรา เป็นหนามยอกออกในอนาคตอย่างแน่นอนหูหยินข้ามีอีกวิธีหนึ่งในการปรับปรุงกังหันน้ำข้าต้องไปทดลองมันเดี๋ยวนี้ อารมณ์ของท่านพี่มักจะคาดเดาได้ยากเสมอข้าหวังว่าแม่นางหลินจะไม่ถือสา แล้วถ้าเขามีภรรยาแล้วจะเป็นไรไป ตัวข้าหลินเซียงหวานมิได้ไปกว่าใครหน้าไหนทั้งสิ้น หมู่ตึกตระกูลลูก พี่เจินท่านกำลังคิดจะรับแม่นางหลินเป็นอนุคัญญาหรือพี่เจินหากท่านชอบแม่นางหลินก็ให้นางอยู่ต่อสินางก็เป็นเพียงสาวใช้ที่ท่านซื้อมาเป็นภรรยานางคงไม่ว่าอะไรหรอก ข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ในเมื่อข้าได้แต่งงานกับหลิงซงแล้ว ข้าถือว่านางเท่านั้น ที่เป็นภรรยาของข้า ผู้ชายทั่วไปก็แบบนี้การที่บุรุษจะมีสามภรรยาสี่อนุพัญญาเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรืออีกอย่างสองพี่นั้นก็อุทิศตัวให้ท่านอย่างลึกซึ้งเมื่อถึงเวลานั้นภรรยาของท่านก็นอนข้างนอกและแม่นางหลินก็นอนข้างทิ้งท่าน เจ้าเด็กแสบ แม้ว่าหลิงซงจะมีพื้นเพมาจากฐานะบ่าวไพร่แต่นางเป็นผู้มีความรู้และเข้าใจโลก หากได้รับโอกาสให้เห็นโลกภายนอก นางมีวิสัยทัศน์ที่วันหนึ่งจะเติบโตเป็นถึงอัครเสนาบดีก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก และสำหรับแม่นางหลินผู้นี้นางมาจากตระกูลพ่อค้า เดินทางไปทั่วสารทิศตั้งแต่ยังเด็ก นางเป็นคนหัวไวและไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ นางอาจเติบโตเป็นแม่ทัพผู้ปราดเปรื่องได้ในวันหน้า สักวันหนึ่ง ภรรยาของท่านเป็นอัครมหาบดีแม่นางหลินเป็นแม่ทัพพี่เจินท่านคงไม่ได้คิดจะขึ้นเป็นฮ่องเต้หรอกนะ ไม่ถือสาเลยเจ้าค่ะ เจ้าช่างมองการไกลได้สั้นนัก นี่เป็นความทะเยอทะยานที่บ้าระห่ เจ้า พวกเจ้าต่างพูดมาได้มีเหตุผล แต่เรื่องนี้มีความจำเป็นเร่งด่วน ความกังวลของหลิงซงนั้นไม่ใช่ไม่มีมูลทว่าความเป็นจริงในสถานการณ์ของเรา ไม่เปิดโอกาสให้เราขลาดกลัว เราต้องการเงินให้มาก The ขึ้น film was เราต้องการเงิน translated ทุนตั้งต้นที่จำเป็น and ที่สุด narrated by M Media. มิเช่นนั้น เราคงมุ่งหน้าสู่ความตายอย่างแน่นอน ำท่านพี่ เงินทองย่อมสำคัญ แต่อาหารสำคัญยิ่งกว่าในยามนี้ พวกเราทุกคนเพิ่งจะจัดการให้อิ่มท้องได้ แล้วท่านกลับจะใช้ธัญพืชเป็นหมักสุรา ถึงเวลานั้นหมู่ตึกทั้งแห่ง คงต้องอดอยากอีกครั้ง ท่านพี่ จิตใจของผู้คนจะสั่นคลอน ถึงตอนนั้นก็สายเกินแก้ ธัญพืชนั้นสำคัญก็จริง แต่ผักป่าก็สามารถประทังความหิวได้เช่นกัน การหมักสุรานั้นต่างออกไป หากการนี้สำเร็จ หมู่ตึกตระกูลลู่ก็จะมีรายได้ที่มั่นคง และปณิธานอันยิ่งใหญ่ของคุณชายก็จะมั่นคงเช่นกัน ท่านกำลังสร้างวิมานในอากาศ เจ้าช่างมองการไกลได้สั้นนัก หากเราไม่ต้องใช้ธัญพืชในการหมักเหล้านั่นไม่ถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุดของทั้งสองทางหรอกหรือ สมดังคาดดวงของคนตะกละไม่เคยเลวร้ายทว่าเมื่อมองดูพวกเจ้าทั้งสองแม้แต่เหล้าสูตรพิเศษที่ข้าอุตส่าห์หมักมากับมือ ดูท่าข้าคงเก็บไว้ไม่ได้แล้ว ห้องเก็บไว้กลิ่นหอมนี้ช่างเข้มข้น ทั้งยังสดชื่นถึงจิตวิญญาณ สมเป็นสุราเลิศรสอย่างแท้จริง กลิ่นผลไม้หอมฟุ้ง เพียงได้กลิ่นก็มึนเมา ข้าไม่เคยเห็นสุราที่เลิศรสเช่นนี้มาก่อน ผลไม้ชนิดนี้มันมีขนาดเล็ก เปลือกหนาและไร้เนื้อ รสชาติจืดชืดไม่ช่วยให้อิ่มท้อง แต่ก็เสียดายที่จะทิ้งไป ข้าจึงนำผลไม้เหล่านี้ มาหมักเป็นเหล้าผลไม้ มาเถิด พวกเจ้าทั้งสองลองชิมดูสิ ข้าอยากรู้ว่า พวกเจ้าคิดเห็นอย่างไร รสชาติมีเอกลักษณ์ยิ่งนัก ดีกว่าสุราหวยตอ ที่พักเช้าบังขายอยู่ตั้งหลายเท่า สิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งที่ตระกูลขุนนางในเมืองหลวง ไม่เคยได้พบเห็นมาก่อนแน่ทว่า
ผลไม้ป่ามีปริมาณจำกัด ต่อให้เราใช้ผลไม้ทุกผลที่มีเพื่อหมั่นสุรานี้แล้ว กระนั้นก็ยังไม่เพียงพอ เช่นนี้จะช่วยเสริมสร้างกองกำลังของเราได้อย่างไร เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ดังคำกล่าวที่ว่า ความหายากย่อมสร้างมูลค่า หากสุรานี้ตกไปอยู่ในมือของเราผู้ลี้ภัย มันก็ไร้ค่า ไม่เพียงพอแม้แต่จะแก้กระหาย แต่หากมันเข้าถึงมือชาวบ้านทั่วไป ก็คงขายได้เต็มที่เพียงโหลเหรียญต่อไหเป็นเพียงเครื่องดื่มราคาถูกเพื่อดับกระหายทว่า หากเราห่อหุ้มมันด้วยชื่อเสียง แล้ววางมันไว้ในมือของเราชนชั้นสูง โดยอ้างว่าสุรานี้หมักยากยิ่ง และหายากที่สุดในใต้ล่า มันก็อาจมีค่าดั่งทองคำ สมแล้ว สมกับเป็นบุตรสาวตระกูลพ่อค้า คุณหนูหลินท่านช่างเป็นเลิศไร้ผู้เปรียบ เมื่อใดที่ท่าน รับหน้าที่เป็นผู้จัดการการค้า แห่งหมู่ตึกตระกูลลู่ ท่านย่อมกุมอำนาจการค้าทั้งหมดไว้ในกำมือ เมื่อหมู่ตึกตระกูลลู่ของเรา ประสบกับผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ ทุกคนย่อมไม่จำเป็นต้อง กังวลเรื่องปากท้องอีกต่อไป เราจะหมักเหล้าด้วยธัญพืช ถึงเวลานั้นเหล้าของเรานี้จะถูกขนานนามว่า สุราแห่งความรู้สึกอันสูงสุด สุราสุพรรณอารมณ์ ให้พวกคนร่ำรวยเหล่านั้น กลายเป็นถุงเงินของเรา ชน ชน เยี่ยมยอด ตั้งแต่ The วันพรุ่ง film นี้ was translated ข้าจะนำสุราสุพรรณอารมณ์ and narrated by M. ออกจากห Media. มู่ตึกตระกูลลู่ และวางขายไปทั่วทุกที่ของแผ่นดิน ทำดีมาก ดื่มอีกจอก นำสุราสุรากลั่นอารมณ์เลิศรัศมาสักไห่รับทราบสุรานี้หอมละมุนยิ่งนักข้ารู้สึกเหมือนจะเมาเพียงแค่ได้กลิ่น นี่คือเหล้าสุราเลิศสลดในตำนานใช่หรือไม่ 30 ตำลึงเงินต่อ1 ไหคนธรรมดาคงไม่มีปัญญาซื้อดื่ม ท่านยังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดเพราะขอรับสุรากลั่นอารมณ์เลิศรสนี้เป็นของขึ้นชื่อของหมู่ตึกตระกูลลู่เราผลิตเพียงเดือนละ100 ไหไม่คาดไม่เกินแม้แต่ไหเดียวหากไม่ใช่เพราะหัวหน้าของเรา เป็นสหายสนิทกับเท่าแก่ลินแห่งหมู่ตึกตระกูลลู่สุรานี้คงไม่มีทางนำออกมาขายเป็นแน่แม้ราคาจะสูงเร็วแต่ก็ขายหมดเกลี้ยงอยู่ตลอด สิ่งที่ท่านดื่มอยู่ในวันนี้สุรานี้พรุ่งนี้อาจจะไม่มีให้ดื่มแล้วเราจะรอชาอยู่ใหญ่ข้าขอซับได้ด้วย ข้าก็ต้องการ1 ไหเหมือนกัน ได้เลย พักเฉาปัง ท่านประมุขโปรดระงับตัวซะด้วยหมู่ตึกตระกูลลู่หวังแผนได้ยับยุนหนักไม่เพียงแต่เจ้าจะใช้พักเสาปังของข้าสร้างบารมีแต่ยังคิดจะตัดวันทางทำกินของข้าอีกบางอาจล่วงเกินพักเสาปังของข้าเจ้าจะต้องตายสุรากลั่นอารมณ์เลสนี้เด็กกว่าเอาลูกค้าชนชั้นสูงไปเกือบหมดสิ้นสุราของเราบัดนี้ขายได้เพียงชาวบ้านทั่วไปเท่านั้นไปติดต่อแทนเสียบอกเขาว่าข้าตกลงตามข้อเสนอของคงคิงออนเชิญเขามาพักที่พักเสาบังของเราชั่วคราวแล้วเราจะปรึกษาหารือเรื่องใหญ่ร่วมกันรับทราบไปเร็วเข้า หมู่ตึกตระกูลลู่ ทันทีภายในหมู่ตึกตระกูลลู่ทุกเรื่องล้วนถูกจัดระเบียบเรียบร้อยแล้ว แต่ละหน่วยและแต่ละทีม ต่างคัดเลือกหัวหน้าของตนเองแล้ว และตามที่ท่านพี่สั่งการ พวกเขาทุกคนต่างปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัด เราเพียงแค่ต้อง ไปตรวจสอบช้างเก็บเสบียงในภายหลัง ท่านพี่ เจ้า เกิดเรื่องอันใดขึ้นกับเจ้า ท่านไถเหล็กแบบโค้ง ท่านไถงอนคือสิ่งใด ท่านไถเหล็กแบบโค้งเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เกษตรกรรมของเรา ด้วยสิ่งนี้เราสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ ความยากลำบากเรื่องปากท้องของเราจะได้รับการแก้ไข และในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้ เราจะมีที่ยืนในที่สุด ข้านึกว่าข้าเป็นคนเดียวที่มีข่าวดี แต่ดูเหมือนท่านลู่จะมีข่าวดีเช่นกัน
เช่นนั้นหรือพรรคเฉาปังกำลังถูกท่านบีบคั้นจนพวกเขาไม่มีที่ยืนแล้วหรือ สุราของพวกมันด้อยคุณภาพมาตั้งแต่ต้น เมื่อสุราสุพรรณอารมณ์ของเราออกสู่ตลาด มันก็ยอมกวาดล้างคู่แข่งทั้งหมดไปโดยธรรมชาติ เป็นเรื่องดีที่สุราขายดี แต่ข้าเกรงว่า ปัญหาของเรากำลังจะมาเคาะประตูบ้านในไม่ช้า จะหมายความว่าอย่างไร พี่เจินมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วพี่เจิน ยุ้งฉางเก็บธัญพืช พวกเราจะทำอย่างไรกันดี เป็นความผิดของข้าเอง หากข้าออกมาตรวจตราในวันนี้ เรื่องเช่นนี้คงไม่มีวันเกิดขึ้น ไม่ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเองช่วงนี้ข้าใช้ชีวิตสุขสบายขึ้นไปจนลืมข้อระวังที่เราเคยมียามเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่บนเส้นได้ในยามที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่บนเส้นได้ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง การมานั่งโทษตัวเองในตอนนี้ย่อมไร้ความหมาย สุราของเราได้ตัดเส้นทางทำเงินของพรรคเฉาปังไปแล้ว จึงไม่แปลกที่พวกเขาจะหันมาตัดเสบียงของเรา รู้เจนแท่งกำลังจะบอกว่าพรรคเจ้าปังเป็นผู้ทำเช่นนั้นหรือ เป็นที่ชัดเจน การตัดเสบียงของเรา จะทำให้พวกเขาทำลายขวัญกำลังใจของเรา และก่อปัญหาให้กับการหมักสุราของเราธนู1 ดอกยิงนก2 ตัวมันคือการยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว เช่นนั้นเราควรทำอย่างไร ต่อให้เราพยายามกว้านซื้อธัญพืชในราคาสูงตอนนี้ เราก็หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว ไม่ต้องกังวล ตอนนี้ เราเพียงต้องทำ2 สิ่ง The film Đừng. was translated and ตรวจสอบให้แน่ใจ narrated ว่า by ทุกคนในหมู่ตึก Media. ได้กินอิ่มหนำและ2 ตามหาตัวคนที่ขโมยเสบียงไป แต่ เราจะไปหาธัญพืชมาจากที่ใด พรรคเฉาปัง โซดาของท่านกวงทิ้งอองซงยอมรับแล้วทว่าพระประสงค์ของคนพิงอองคือ ท่านเซียน หวังว่าท่านจะจัดหาสุรักลันอารมณ์เลิศรสมาให้ด้วยโทษเรียนต่อกวงทิ้งอองว่าพรรคเจ้าปังของข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ในการยึดมูตึกตระกูลโลและเมื่อถึงเวลานั้นสิ่งที่ได้มาทั้งหมดจะตกเป็นของคนพิงอองแค่นั้นยังไม่พอข้าได้ยินมาว่าลูเจนผู้นี้มาจากตระกูลลูแห่งฟ้านยางมีวิชาความรู้ที่ล้ำลึกถึงสวรรค์ท่านเสียโปรดมองให้ชัดเจนสาวกพรรคเจ้าปังส่วนใหญ่ของข้าต่างรู้ดีซะว่าคนแซ่ลูผู้นี้เป็นที่อันธพาลข้าวถนนอันธพาลข้าวถล่มงานหรือมันจะไปเข้าใจกลยุทธ์ล่อซื้อออกจากพวกเขาได้อย่างไรแค่พวกที่กระบอกมันจะไปรู้จักวิธีปรับปรุงการทอผ้าและทำนาได้อย่างไรคิดคอนแทงทางเขียนหนังสือบุญซีเมลและหน้าไม้ได้อย่างไรแค่พวกที่กระบอกรวบรวมผู้คนไร้ที่อยู่อาศัยและสัมสอนชาวบ้านด้วยคนเพียง10 กว่าคนกลับยึดครองดินแดนได้ทั้งแห่งแค่พวกที่กระบอกมันจะไปปรุงสุราเลิศรสเช่นนั้นออกมาได้ยังไงจนทำให้ถักสาวพังต้องจนปัญญาถึงเพียงนี้ไม่ได้กันคนผู้นี้หากไม่สามารถนำมาอยู่ภายใต้อำนาจของเรามันจะต้องกลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวอย่างแน่นอนถ้าต้องเขียนจดหมายถึงกวงพิงอองเพื่อปลิดตอบมันนี้คือหนทางเดียวที่สมเหตุสมผลแต่ถ้าโลกมาผู้นี้ทหารท่านประมุขไปนำธัญพืชที่ยึดมาจากหมู่ตึกตระกูลลูไปไว้ที่โรงครัวทั้งหมดในเมื่อรู้จนวางแผนตัดเสบียงของเราหมู่ตึกตระกูลลูจะต้องถึงคราวอับจนในไม่ช้า หมู่ตึกตระกูลลูกหลิงสวง ไปที่หลังบ้าน แล้วเก็บผักพวกนั้นมา จากนั้นไปเอาไข่จากเล้าแล้วทำเมนูไข่ผัดกุยช่ายสำหรับมื้อเช้าของเรา แล้วก็นำฟักทองจากค้างมาต้มเป็นโจ๊กจำไว้เลือกเฉพาะผลที่สุกงอมเต็มที่เท่านั้นอย่าได้นำผลที่ยังไม่สุกงอมมาให้ข้าเฉียว ทว่าผักเหล่านั้น กินได้จริงหรือ
แล้วน้ำเต้าสีดำนั่นเล่ามิใช่แค่มีไว้ประดับหรอกหรือ พวกมันไม่มีใครรู้จักพืชเหล่านี้เลยข้ากำลังใช้ข้อเท็จจริงนี้เป็นหลักประกันอย่างหนึ่งท่านประมุขโปรดรักษาประตูหมู่ตึกไว้อย่าปล่อยให้ผู้ใดเข้าหรือออกเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ผู้ขโมยธัญพืชเคลื่อนไหวได้ ใช่ แม่นางหลินโปรดนำบัญชีรายชื่อมาให้ข้าเราจำเป็นต้องขุดรากถอนโคนสายลับ เข้าใจแล้ว ข้าสงสัยว่าคนของพรรคเฉาปังจะได้กินธัญพืชเหล่านั้นไปบ้างแล้วหรือยังเสบียงอาหารของข้าไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาแย่งชิงไปได้ง่ายๆพรรคเฉาปัง ท่านเสีย The film was translated and ข้าได้ยินมา narrated ว่า by ท่านไปยึด Anthony ธัญพืชของลู่เจินมาท่านเสียมันเปิดประตูเราให้เราไปขโมยนี่ไม่ใช่การเชิญให้เราไปฉกฉวยหรอกหรือท่านทราบหรือไม่ว่าคงคิงออกตั้งใจจะเคลียร์กับลู่เจินเรื่องนี้เจ้าคนสายเลวเจ้าให้ข้ากินอะไรเข้าไปปรีตามมาเรียวเข้า หมู่ตึกตระกูลลู่ ดังนั้น ท่านจึงจงใจปล่อยให้พวกมันขโมยเสบียงไปหรือ คำว่าตั้งใจอาจจะดูเกินจริงไปสักหน่อยเพียงแต่ว่าโชคของพวกมันหมดลงแล้วหากเป็นเมื่อก่อนหน้านี้สิ่งที่พวกมันขโมยไปคงเป็นมันสำปะหลังหวานต่อให้พวกมันขโมยไปก็คงไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรโชคร้ายที่ปัญหาก็คือพวกมันเพิ่งจะมาขโมยในช่วง2 วันนี้เอง นั่นจะแตกต่างกันอย่างไร พวกมันเข้าใจผิดว่าเป็นเหมือนคราวก่อนและคิดว่าเป็นมันสำปะหลังหวานแต่ใครจะไปคาดคิดว่าพวกท่านจะขุดเจอมันสำปะหลังขมหากมันสำปะหลังขมชนิดนี้ไม่ผ่านการแปรรูปอย่างถูกวิธีมันก็มีพิษ ที่ท่านประมุขยืนกรานให้พวกเราทุกคนกินข้าวพร้อมกันก็เพราะเหตุนี้ใช่หรือไม่ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสำปะหลังที่มีพิษนั้นถูกปรุงอย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนถูกวางยาพิษใช่หรือไม่ ทุกคนต่างคิดว่าการปอกเปลือกมันสำปะหลังแล้วแช่น้ำเป็นเพียงการทำให้สีขาวดูน่ากินเมื่อปรุงสุกแต่ข้าไม่ได้บอกพวกเขาทั้งหลายว่าหากไม่แช่น้ำเสียก่อนมันจะถึงแก่ชีวิตมันถึงแก่ชีวิตได้ เช่นนั้นบอกข้ามาพวกที่ขโมยเสบียงไปเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องนี้พักเฉาปัง คนทั้งพรรคเจ้าผมฐานโดนยาพิษชนิดเดียวกัน ท่านหมอชรา หากไม่รีบทำให้อาเจียนออกมาเสียแต่เนิ่นๆข้าเกรงว่าในพรรคเจ้าบางคงไม่มีใครรอดชีวิตโชคดีที่พวกเขารีบทำให้อาเจียนออกมาทำให้ที่ติดอกขังไม่ได้แรงถึงชีวิตลู่เจินข้าสาบานว่าจะไม่ยอมหยุดทักจนกว่าจะทำลายเจ้าได้เจ้าคุณโม่ข่าวไร้ประโยชน์ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อท่านโอแน่นอนคนปัญญาอ่อนเช่นเจ้าไม่ควรค่าแก่การเก็บไว้ ท่านประมุขช่างปราดเปรื่องยิ่งนัก ในมือของท่านธัญพืชนี้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ในมือของสัตว์ลูมันกลับกลายเป็นอาวุธสังหาร อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากนิสัยใจคอของหัวหน้าพรรคผู้นั้นข้าเกรงว่า พวกมันจะผูกพยาบาทกับเราจนถึงที่สุดท่านพี่ควรเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆจะดีที่สุด ไม่ต้องกังวลไปเซินจุ้ย คารวะท่านประมุข เจ้าคือเซินจุ้ยผู้ที่อ้างว่ามีความเชี่ยวชาญในคัมภีร์ทั้ง4และตำราทั้ง5ตอนที่ลงทะเบียนกระนั้นหรือ ถูกต้องแล้ว เจ้าต้องการสิ่งใด ข้าพบสายลับเขาคนหนึ่งข้าตั้งใจมารายงานเรื่องนี้ต่อท่านประมุขโดยเฉพาะ เจ้าค้นพบสายลับอย่างนั้นหรือ แล้วเจ้าค้นพบมันได้อย่างไร เมื่อวันศุกร์ตอนที่ข้าช่วยท่านแม่ขุดหัวมันสำปะหลังข้าบังเอิญเดินผ่านโรงเก็บเสบียงตอนนั้นข้าสังเกตเห็นมีคนพ่นเพียนอยู่รอบบริเวณแต่ในตอนนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรน่าสงสัยข้าจึงไม่ได้ระวังตัววันนี้หลังจากที่โรงเก็บเสบียงถูกปล้นข้าตรวจสอบทุกคนในหมู่ตึกทีละคนและพบว่าคนผู้นั้นหายตัวไปนั่นคือเหตุผลที่ข้ามั่นใจว่าเขาต้องเป็นสายลับแน่นอน เจ้ายังเด็กนัก แต่ฝีปากของเจ้ากลับกล้าหาญยิ่งนัก เจ้าสามารถจดจำทุกคนในหมู่ตึกได้หมดเลยหรือ
หากท่านอนุญาตข้าแต่ฉันกวีนิพนธ์ตั้งแต่อายุ3 ขวบและท่องจำคัมภีร์ได้ตั้งแต่อายุ5 ขวบการมีความจำที่เป็นเลิศเป็นทิ้งทัศนพื้นฐานการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลต่างหากคือจุดแข็งที่แท้จริงของข้า สายลับที่เจ้ากล่าวถึง คือคนผู้นี้ใช่หรือไม่ ต้องเป็นคนผู้นี้เจ้ารู้ได้อย่างไรเหตุใดเจ้าจึงไวกว่าข้า เด็กวัย8 ขวบ ที่แบกรับความกังวลของคนวัย80 เจ้าสามารถระบุตัวสายลับได้ หากข้าในฐานะประมุขไม่สามารถสังเกตเห็นเขาได้ข้าจะไม่ถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่หรอกหรือ ในเมื่อท่านประมุขปัดเปรี้ยวทันทีนี้ท่านคงทราบแล้วใช่หรือไม่ว่าศัตรูคือใคร และท่านคงตัดสินใจเรื่องมาตรการตอบโต้ไว้แล้ว ท่านจะไม่บอกข้าหน่อยหรือ เจ้าไม่ใช่ยอดอัจฉริยะหรอกหรือ หากเจ้าเป็นข้า เจ้าจะทำอย่างไร กลยุทธ์ต่อต้านการจัดกรรม เซินจุ้ย เจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าต้องการเป็นทหาร และปกป้องหมู่ตึกตระกูลลูก ยอมได้และไม่ใช่แค่ข้าพวกเราทุกคนที่เป็นเด็กกำพร้าที่ท่านประมุขชกลิ้มมาต่างเต็มใจทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหมู่ตึกตระกูลลูก แต่พวกเจ้าทุกคนยังเป็นเพียงเด็ก เด็กควรจะอยู่ในห้องเรียนที่กว้างขวางและสว่างไสวได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย เรียนรู้สรรพวิชา และสร้างหลักฐานสำหรับอนาคต ไม่ใช่เช่นนั้น พวกเราเกิดมาในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายเราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรับชะตากรรมนี้ เราต้องแข็งแกร่งขึ้น เพียงเพื่อจะอยู่รอด บัดนี้เรามีท่านประมุขคอยปกป้องเราจากพายุร้าย แต่ถ้าหากวันหนึ่งไม่มีท่านล่ะ หากผู้ใหญ่คนอื่นไม่อยู่ที่นี่แล้วล่ะ เราต้องพึ่งพาตนเอง นั่นคือเหตุผลที่หน่วยสอดแนมขอเข้าร่วมการต่อสู้ ตกลง นับจากวันนี้เป็นต้นไป เจ้าจงรวบรวมเด็กทุกคนในหมู่ตึก จะตั้งเป็นหน่วยสอดแนม ภายในขอบเขตความสามารถของเจ้า จงปกป้องหมู่ตึกตระกูลลูก จำไว้ พวกเจ้าไม่ใช่หน่วยรบ แต่เป็นอนาคตของหมู่ตึกแห่งนี้ พวกเจ้าต้องใช้ความได้เปรียบของการเป็นเด็กให้เป็นประโยชน์ เพื่อรวบรวมข่าวกรอง ในยามที่ศัตรูเผลอไผลพวกเจ้าทำได้หรือไม่ พวกเรารับรองว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จ อรุณสวัสดิ์ วิถีชีวิตของคนโบราณเหล่านี้ช่างดีนัก ยังออกมาวิ่งจ็อกกิ้งยามเช้ากันอยู่เลย เจ้าทำข้าตกใจแทบตาย นักสืบ มันพบยาพิษในบ่อน้ำแล้วหรือทำไมมันถึงยังปกติดีอยู่หรือเป็นเพราะมันไม่ได้กินมื้อเช้า ดังนั้นเป้าหมายของสายลับเหล่านี้ ก็คือลูกธนู พวกเราหารือกันเรื่องนี้แล้ว คนผู้นั้นเดินเทรไปทั่วหมู่ตึกเขาคอยสังเกตการทุกซอกทุกมุม ดังนั้นจุดประสงค์ของเขาคงเป็นเพื่อมาสอดแนมสถานการณ์ภายในหมู่ตึก เหตุผลที่เขาขโมยทีมวัวลูกธนูของเรา คงเป็นเพราะวัวลูกธนูของเรานั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เจ้าควรชมผู้นั้น หลิวหวนจง ภายนอกทรงชุดเครื่องแบบที่ทางหมู่ตึกแจกจ่ายให้ แต่ทว่าภายใต้ชุดนั้น เขาทรงชุดแซนเดมิลละเอียดสะอาดตาข้าเคยเห็นผ้าชนิดนั้นมาก่อน คนรวยคงไม่สมมัน และคนจนก็คงไม่มีปัญญาซื้อ ดังนั้นสถานะของคนผู้นี้ ต้องเป็นองครักษ์หรือไม่ก็คนส่วนในชวนอย่างชวนของท่านลือชื่อ มันต้องเป็นคนของทักชาวฝั่งแน่ ลินหยาง สมัยที่ข้ายังเป็นขอทานข้าเคยเห็นพวกพักต่างๆสู้กันข้าได้ยินว่าพวกมันจะผูกรองเท้าฝังไว้กับฝ่าเท้า เพื่อให้ยืนหยัดมั่นคงระหว่างการต่อสู้ และบนรองเท้าของคนผู้นั้น ก็มีร่องรอยของสายรัดพวกนั้นอยู่ อะไรกัน ยังจะผูกใจเจ็บอยู่อีกหรือ หูเสี่ยวถูก นั่นมันตั้งแต่สมัยเรายังเด็กไม่ใช่หรือ ข้าขโมยน้ำตาลปั้นของเจ้าไปงั้นหรือ ข้าไม่ได้คืนให้เจ้าไปแล้วหรือไง แม่ข้าบอกว่า เจ้าเป็นคนไม่เอาไหน แม่หนูน้อย เจ้าเข้าใจผิดแล้ว เจ้าต้องมองคนด้วยสายตาที่ก้าวหน้า ตัวเจ้าเมื่อวานกับตัวเจ้าในวันนี้ อาจจะดูคล้ายกัน แต่ถ้าเทียบตัวเจ้าเมื่อปีที่แล้วกับตอนนี้ล่ะ มันต่างกันราวฟ้ากับเหว เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าไม่เคยเปลี่ยนไปเลย พูดมา ผู้เสวียน อย่าได้ทำตัวผาดถั่วละลายกระดูกสันหลัง ข้าไม่น่าพาเจ้ามาด้วยเลย ข้าไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็พูดมา ข้าเห็นที่ใบแขนเสีย
ของจุดแทนในของเขา The film was นี่หลาย translated ปักเป็นครีน and น้ำสองสาย narrated by M Media. ข้าเดาว่า เขาต้องมาจากพรรคเฉาปังแม่ข้าเคยสักผ้าให้พรรคเฉาปังและข้าเคยเห็นว่าพวกเขาทุกคนมีหลายปักครีนน้ำสองสายที่ปลายแขนเสียดังนั้นเขาต้องเป็นคนของพรรคเฉาปัง ไม่เลวเลย สมแล้ว พรสวรรค์ที่แท้จริงมักพบได้ในหมู่สามัญชน ข้าไม่นึกเลยว่าในหมู่ตึกตระกูลลูกที่ต่ำต้อยของข้า เด็กตัวเล็กๆเพียงไม่กี่คน จะสามารถสืบหาตัวตนของสายลับผู้นี้ได้ พวกเจ้ามีพรสวรรค์จริง ท่านประมุขหมายความว่า พวกเราคาดเดาได้ถูกต้องใช่หรือไม่ ๆพรรคเฉาปัง ยังไม่ละความพยายามที่จะยึดหมู่ตึกตระกูลลูก พวกมันมีแผนการซ่อนเร้นอยู่ตลอด เมื่อไม่กี่วันก่อน เราเพิ่งจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ และทำให้พวกมันต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส คาดว่าตอนนี้ พวกมันคงกำลังเตรียมการแก้แค้น และลูกธนูเหล่านี้ ข้าสงสัยว่า คือจุดเปลี่ยนสำหรับแผนการต่อไปของพวกมัน เป็นเรื่องของยาพิษ ข้าก็คิดเช่นนั้น เหตุผลที่พรรคเฉาบางยำเกรงเรา ก็เพราะ ลูกหน้าไม้ของเรา แม้จะไม่ทำให้ถึงแก่ชีวิต แต่ถึงอย่างไร ก็ทำให้คนผู้นั้นหมดความสามารถในการต่อสู้ เมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนที่ข้าพูดในที่ประชุมความปลอดภัย ข้าบอกพวกเจ้าให้ระวังยางของต้นไม้เหล่านั้น ก็เพราะมันมีพิษร้ายแรงนั่นเอง ดังนั้น จุดประสงค์ที่มันขโมยลูกธนูไป ก็เพื่อต้องการหายาแก้พิษ และล้างพิษบนลูกธนูของเรา ถ้าเป็นเช่นนั้น ลูกธนูของเราก็จะสูญเสียหัวลูกธนูไป และหากปราศจากอำนาจสังหารนั้น พวกมันก็ไม่ต่างอะไรกับเศษเหล็ก ถ้าเช่นนั้นเราควรทำอย่างไรดี หรือถ้าเราจะเปลี่ยนไปใช้ไม้ชนิดอื่นทำลูกธนู นั่นยิ่งทำให้พวกมันไร้ประสิทธิภาพลงไปอีก เราแค่ปิดประตูมูตึกไว้ดีหรือไม่ ต่อให้พวกมันแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่มีทางที่จะบุกทะลุกำแพงคอนกรีตเข้ามาได้ แต่ข้าเคยได้ยินนักเล่านิทานพูดถึงเรื่องสงคราม พวกเขาบอกว่า การปิดล้อมมันมักใช้เครื่องทลายกำแพงเสมอ ประตูเมืองของต้านทานไว้ไม่ได้ บางทีเราควรเปลี่ยนไปใช้ยาพิษชนิดอื่น ที่เขาว่ากันว่า อันธพาลนั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ที่น่ากลัวคืออันธพาลที่มีการศึกษา ดูพวกเจ้าสิ พวกที่ไร้กาจที่สุดก็คือพวกบัณฑิต แต่ท่านประมุขท่านเองก็เป็นปัญญาชนไม่ใช่หรือ พวกเจ้า4 คน พรุ่งนี้ไปเข้าเรียนด้วยกันซะหมู่ตึกของเรา อาจผลิตอัจฉริยะที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายได้ แต่เราไม่อาจปล่อยให้กลายเป็นคนโง่เขลาที่ไร้การศึกษา ได้ยินหรือไม่ แล้วพักเจ้าบังล่ะ พวกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าหมู่ตึกตระกูลลูกของเรา จะมีเพียงพวกเจ้าเด็กแสบเฝ้าอยู่เท่านั้น วางใจเถอะ ลูเจนเทมปมุกเจ้ามีวิสัยทัศน์ตามเทพยดาหลังจากคนผู้นั้นออกจากมูตึกไป เขาก็ตรงไปที่ค่ายของพรรคเจ้าบังทันที มีคนสังเกตเห็น ว่าในวันที่ธัญพืชสูญหายไปนั้น เขาไม่ได้อยู่ที่นั่น ในช่วง2-3 วันนี้ จู่ๆเขาก็ดูดีขึ้นมา เขาต้องคิดการบางอย่างอยู่แน่ ตามคำสั่งของท่านพี่ ข้าได้ เปลี่ยนหัวลูกธนูใหม่ ให้กับลูกธนูในวันนี้แล้ว ท่านพ่อส่งข่าวกลับมาว่า พักเช้าปังและท่านเซีย ได้แตกคอกันแล้ว ช่วง2-3 วันนี้ ท่านเซียพักอยู่ที่โรงเตรียมสวีเซียน ในห้องพักรับรองชั้นเลิศวุ่นอยู่กับการต้อนรับผู้มีวิสัยทัศน์ในท้องถิ่น ดี ทุกอย่างเป็นไปตามที่ข้าคาดการไว้ บัดนี้เราปิดล้อมตาข่ายได้แล้ว ด้านนอกหมู่ตึกตระกูลลูก พี่น้องทั้งหลายถึงเวลาแห่งการทวงคืนความยุติธรรมแล้ว ทุกคนในหมู่ตึกต้องดื่มน้ำที่ปนเปื้อนพิษเข้าไป ตอนนี้พวกมันไม่เหลือเรี่ยวแรงจะต่อสู้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นข้าได้จัดเตรียมอาวุธลับซึ่งก็คือยาถอนพิษไว้ลงหน้าแล้วขอเพียงพวกเราบุกเข้าไปในหมู่ตึกเราก็สามารถล้างแค้นให้พี่น้องที่จากไปของเราได้ ไปล้างแค้นกันเถอะพี่น้องทั้งหลายบุกไปบอกข้ามานี่มันหมายความว่าอย่างไรเจ้าทุกคนช่วยฉันอ่านซื้อตัวเป็ดแล้วหรือรับประโยชน์จากทั้ง2 ฝ่ายแล้วทรยศพี่น้องของตัวเองอันหรือพู The ด film was พี่ใหญ่ translated ข้าเป็นคน and ของพรรคเจ้าปังใน narrated ยาม by มีชีวิต M Media. และเป็นที่ของพรรคเจ้าปังในยามตายข้าไม่เคยมีความคิดที่จะทรยศแม้แต่น้อยต้องเป็นเจ้าที่ทรยศข้าไม่อย่างนั้นแผนการอันรอบคอบของข้าจะพังไม่เป็นท่าได้อย่างไรข้าจะตีเจ้าให้ตาย เป็นไปไม่ได้อย่างไร แผนของเจ้าเต็มไปด้วยช่องโหว่มิหนำซ้ำเจ้ายังเดินเข้ามาในกับดักของข้าเอง เจ้าไม่มีทางชนะ
ปีศาจเจ้ามันต้องเป็นปีศาจแน่ ข้าเพียงต้องการนำพาผู้คนของข้าและเอาชีวิตรอดในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้ตราบใดที่เจ้าไม่มาระรานข้าก็จะไม่ระรานเจ้าเช่นกันประมุขเฉาพูดความจริงเถอะข้าไม่เคยล่วงเกินเจ้ามาก่อนแต่เจ้ากลับไปกลับมาหาเรื่องข้าที่นี่ไม่หยุดหย่อนแม้ลู่เจินผู้นี้จะไม่ใช่ผู้มีพรสวรรค์ยิ่งใหญ่แต่ข้าก็ยังเป็นคนของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางเพียงเพราะข้าไม่คิดช่วงชิงอำนาจใต้ล่าก็ไม่ได้หมายความว่าข้าทำไม่ได้หากในอนาคตเจ้ากล้ามาที่นี่อีกสิ่งที่เจ้าจะต้องเผชิญจะไม่ใช่เพียงอาการอัมพาตชั่วคราวแต่เป็นยาพิษร้ายแรง ๆ เจ้าได้นั้นวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าทุกอย่างในหมู่ตึกตระกูลลู่จะต้องเป็นของข้า หากเจ้ายังดึงดันที่จะโจมตีพวกเราในอนาคตพวกเราก็จะไม่ใช้ชีวิตหลบซ่อนอยู่ในหมู่ตึกแห่งนี้อีกต่อไปดังนั้นจงจำไว้ให้ดีคติพจน์ของหมู่ตึกตระกูลลู่เราคือ เมื่อมีสหายมาเยือนเรามีสุราชั้นเลิศ เมื่อมีสหายมาเยือนเรามีสุราชั้นเลิศ เมื่อศัตรูมาเยือนเรามีปืนล่าสัตว์ เมื่อศัตรูมาเยือนเรามีปืนล่าสัตว์ ประตูทางเข้าหมู่ตึกตระกูลลู่ท่านประมุขอย่าไปเลยมันอันตรายเกินไป ในเมื่อข้าอยู่ที่นี่แล้วข้าจะยืนดูเจ้าตายโดยไม่ทำอะไรเลยได้อย่างไร ท่านประมุขท่านประมุขหนีไปไหนทำไมตอนนี้ไม่หนีเท่าไหร่ไหนเจ้าว่าจะให้ของทิ้งออลตร้าเทนี่เลือดไม่ใช่หรือเป็นอะไรไปว่าจะโอหังของเจ้าหายไปในหมดแล้วไอ้คนพาที่เกิดจากอนุพันยา เย็นสวิตชิง น้ำพาฟุ้งเดรัจฉานขณะนำตนเองว่าเป็นของทิ้งอ่อนโลกใบนี้ที่วุ่นวายก็เพราะคนอย่างพวกเจ้านี่แหละเราให้ข้าเย็นสวิตชิงต้องตายในวันนี้วันหนึ่งผู้มีคุณธรรมนับไม่ถ้วนจะมองเห็นท่าใจของเจ้าจะต้องพบจุดจบที่อะไรจะแน่นอนคุณชายอยู่รอดมาได้หลายปีในยุคสมัยที่วุ่นวายเช่นนี้ข้าไม่นึกเลยว่าท่านจะยังคงไร้เดียงสาถึงเพียงนี้ตระกูลของท่านเคยมีราชครูแล้วอย่างไรตระกูลของท่านมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับร้อยปีแล้วอย่างไรความล้มสลายของท่านจะเกิดขึ้นในชั่วพริบตากวางติ้งอองคือวีรบุรุษที่แท้จริงแห่งยุคสมัยที่วุ่นวายนี้ส่วนท่านก็ถึงคราวตายแล้วเจ้าพวกเจ้าเป็นใครกันกล้าที่จะไรจินมาแต่ท่องคนที่โกงพิงอ่องต้องการให้ตายเบิดชีวิตแล้วหรือไง กวงพิงอองนั้นหรือผู้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพรรคเฉาปังถึงขั้นยอมรับสุราของพวกเขาและช่วยเหลือพรรคเฉาปังกวงพิงอองรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แน่นอน ถ้าเช่นนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกลัวสังหารเขาเสียพวกเจ้าไม่ตัวการล่วงเกินของทิ้งอ่องหรือมูแต่ของเราเพิ่งเอาชนะประมุขพรรคเจ้าบังได้แบบนี้จะถือว่าเป็นการล่วงเกินของทิ้งอ่องหรือไม่พวกเจ้ามาจากหมู่ตึกตระกูลลู่ใช่หรือไม่ อะไรนะเจ้าเคยได้ยินชื่อหมู่ตึกตระกูลลู่หรือไม่ ข้าได้ยินมานานแล้วว่าหมู่ตึกตระกูลลู่ไม่เกรงตัวผู้มีอำนาจข้าสวีชิงของมาพึ่งพาพวกท่าน ข้าจะบอกให้หมู่ตึกตระกูลลู่ของเราไม่เลี้ยงคนเกียจคร้านแบกหามก็ไม่ไหวหยิบจับงานการก็ไม่ได้เจ้าทั้งขี้เกียจและเฉื่อยชาแม้แต่พืชผลยังแยกไม่ออกหมู่ตึกตระกูลลู่ของเราจะมีประโยชน์อะไรกับเจ้า ถึงแม้พวกข้าสวีชิงจะไร้กำลังชนไม่มีปัญญาแม้แต่จะมัดกันแต่อยังน้อยข้าก็ได้ร่ำเรียนตำรามามากพอสมควรหากมีสิ่งใดที่ข้าพอจะรับใช้ได้ข้าจะทำโดยไม่หวังเลย ที่หมู่ตึกตระกูลลูกของเราไม่มีลำดับชั้นทางสังคมแบบเดิมๆต่อให้เจ้าจะมาจากตระกูลสูงสักแต่เมื่อเข้ามาที่นี่แล้วเจ้าก็เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเจ้าจะต้องปฏิบัติตามการจัดการของฝ่ายผู้นำและยินยอมเข้ารับการรายงานอุดมการณ์เจ้ายังเต็มใจจะอยู่ที่นี่หรือไม่ แน่นอน เ
หากเสือไม่ยอมกางเล็บ เจ้าคิดว่าข้าเป็นเพียงคิตตี้งั้นหรือหลินหยางข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าคิดไม่ซื่อให้ข้าได้แสดงให้เห็นว่าข้าจะจัดการกับเจ้าอย่างไร ท่านประมุขเด็กคนนี้เพียงแค่ซุกซนไปหน่อย หวังว่าท่านจะเมตตา พูดมาชั้นเรียนของอาจารย์เหยียนเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์เย็นนั่นเก่งกาจยิ่ง เพียงแต่ว่าข้าไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่ท่านสอนนะข้านั้นชอบไปฝึกวรยุทธ์กับพิสิทธิ์มากกว่าข้าคิดว่าคลาสเรียนของอาจารย์เย็นดีกว่าอาจารย์คนก่อนๆของข้ามากจริงด้วย อะไรกันแน่เซินจุยเจ้าบอกข้ามา เขาว่ากันว่าอาจารย์เย็นเคร่งครัดในจารีตและเป็นคนหัวโบราณยาที่สุดเซนจุยเหตุใดเจ้าจึงหักหลังพวกเราท่านประมุขท่านคือผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้าทุกครั้งที่ท่านประมุขไปทำข้าก็บอกทุกอย่างที่ข้ารู้โดยไม่ปิดบังสิ่งใด อาจารย์เหยียนเปลี่ยนไปด้วยความสามารถ เพียงแต่เขายึดติดกับตำรามากไปหน่อย อย่างไรก็ตามสำหรับพวกเจ้าพวกเด็กหรือขอ เขามีคุณสมบัติเกินพอ แต่เขานั้นยึดติดจนเกินไปอย่างนี้เราอยู่ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายเพราะว่าเขายังคงยึดมั่นอยู่กับกฎเกณฑ์และจารีตเหล่านั้น เขาช่างไม่รู้จักตักทุสิเลย พวกเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง เปิดรับความหลากหลายในโลกใบนี้ และปล่อยให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตอันรุ่งโรจน์ของตนเอง พวกเจ้าต้องเรียนรู้ ที่จะค้นหาสิ่งที่พวกเจ้ามีร่วมกัน นั่นคือวิธีที่พวกเจ้าจะกลายเป็นเพื่อนกัน และพวกเจ้าจำเป็นต้องค้นหาความแตกต่าง นั่นคือวิธีที่พวกเจ้าจะเติบโต นั่นคือความหมายของการแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง ท่านประมุขช่างปรับเรื่องข้าขอคารวะจากใจจริง ท่านประมุขลู่เฉินท่านประมุขลู่เฉินเป็นเขา ส่งมันไปให้ลู่เจิน เป็นคงทิ้งอ๋อง หรือจะพูดให้ถูกคือเย็นเสี่ยหมิง พวกเจ้าทุกคน เขาเป็นน้องชายต่างมารดาของข้าทว่าเมื่อบ้านเมืองล้มสลาย เขากับแปรพักไปเข้าพวกกับกบฏและกินข้าไปคูณเย็นของข้าจนหมดสิ้นบาดแผลบนหน้าอกของข้าก็เป็นฝีมือของเขาเอง หากข้าไม่ต่างจากคนพวกนั้นข้าคงถูกฝังกบอยู่ในดินไปนานแล้ว พวกเจ้าต้องการแก้แค้น ข้าพยายามลอบสังหารเขามาหลายครั้ง แต่การล้างแค้นนั้นยากเกินไปสำหรับข้า ข้าทำได้เพียงเตือนท่านประมุขคนผู้นี้คิดคดและจะเล่ไปทุบายอย่าได้ไปคบค้าสมาคมกับเขา เขาว่ากันว่าบัณฑิตนั้นมักวางตัวห่างเหิน ทำไมพวกเจ้าถึงขยันขันแข็ง ในการคอยจ้องจับผิดผู้อื่นนัก นั่งลง ไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดนั้น ดังนั้น มือสังหารทั้ง3 คนที่ตามล่าเจ้าในวันนั้น ล้วนเป็นอดีตคนรับใช้ของตระกูลหยินทั้งสิ้น ขอรับ พวกเขาล้วนเป็นเด็กกำพร้าที่ตระกูลเรารับมาเลี้ยงดู พวกเขาควรจะพักดีต่อผู้นำตระกูลทว่าในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายนี้ จิตใจคนนั้นไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว พวกเขาแปรพักไปหาเย็นซือหมินเพื่อรับยศอำนาจ และทอดทิ้งความเมตตาที่ตระกูลเย็นเคยมีให้ถ้าเป็นความบกพร่องทางมารยาทของข้าเอง โปรดลงโทษข้าด้วยเถิดท่านประมุข ที่นี่คือหมู่ตึกตระกูลลูก ข้าขอบอกเลยว่าที่นี่มีเสรี ที่นี่เจ้าจะพบทั้งบัณฑิต ผู้ละทิ้งจารีตเพราะความเครียดแค้น ผู้รอดชีวิตที่หลั่งน้ำตาด้วยความโศกเศร้า และนักรบ ผู้ก้าวออกมาจากห้องหนังสือ เพื่อหยิบดาบขึ้นมาสสางความแค้นเลือด เจ้าอยากจะเป็นคนแบบไหน ท่านประมุขข้าเลือกได้จริงๆหรือ ถ้าข้าบอกว่าเจ้าทำได้เจ้าก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องกักขังตัวเอง ไว้ในกรอบของจารีตประเพณี จงเชื่อมั่นในตนเอง มันผชนของข้า ข้าจะต้องสังหาร
ศัตรูของตระกูลเยียนด้วยมือของข้าเองให้จงได้ เรื่องลู่เจาหยาง สถานที่ของเจ้าช่างน่าสมเพชนักอาศัยอยู่ในรังหนูชนนี้ยังกล้าอ้างว่าเป็นคนตระกูลลู่ฟานหยางของข้าอีกหรือแม้แต่ทุกทางการยืนนั่งอย่างไรซึ่งสนาราศีเจ้าไม่มีความสง่างามของชนชั้นสูงแม้แต่น้อยตระกูลลู่แห่งฟานหยางของข้าให้กำเนิดบุตรหลานที่เหลวทรามเช่นเจ้าได้อย่างไรพูดมาเหตุใดเจ้าถึงปลอมตัวเป็นคนของตระกูลลู่แห่งฟานหยางของข้าเจตนาที่แท้จริงของเจ้าคืออะไร เจ้าสมองกลับไปแล้วหรือ The film was translated and narrated by M Media. สดชื่น คนชั้นต่ำและยะตาเช่นนี้จะเป็นคนของตระกูลลู่แห่งฟานหยางของข้าได้อย่างไรเจ้าเป็นตัวปลอมอย่างแน่นอนเจ้าคนสายเลวเจ้ามันโดนหาที่ตาย เจ้าห้ามเรื่องอะไรอยู่ หากแน่จริงก็เข้ามาสิ เจ้า เหตุใดต้องมาเสียแซงแกล้งทำที่นี่ เจ้า ท่านแม่ของเจ้าไม่ได้สั่งสอนหรืออย่างไร ว่าห้ามชี้หน้าผู้อื่น นั่นเป็นกิริยาที่ไร้มารยาทอย่างยิ่ง นี่หรือคือการอบรมของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางต่อไปถ้าออกไปข้างนอกอย่าได้บอกว่ารู้จักข้าอับอายขายหน้า ลูกนาวสมรสลูกนาวสมรส เจ้าเป็นแผ่นเสียงตกร่องหรืออย่างไร รู้จักแต่จะพูดประโยคเดิม ลูกนาวสมรสตระกูลลู่แห่งฟานหยางของข้าไม่ยอมรับเด็ดขาดว่าเจ้าเป็นสมาชิกในตระกูลของเราหากเจ้ากลับปลอมตัวเป็นตระกูลลู่แห่งฟานหยางของข้าอีกข้าจะจัดการเจ้าให้สิ้นซากว่าเจ้าใหญ่โตนะตระกูลลู่แห่งฟานหยางตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เจ้าคุณนางชั้นผู้น้อยจากสายรองจะมีสิทธิ์มาสังหารเจ้าคือลู่เจินใช่ไหม ๆ บ้าไปแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าคิดว่านี่คือบทละครเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในยุคสมัยที่วุ่นวาย แล้วทำไมคนที่มีหน้าตาเหมือนร่างเดิมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ นี่มันเพราะเรื่องคุณชายตัวจริงตัวปลอมหรืออย่างไร เหมือนมากเป็นไปตามที่ข้าคาดไว้เจ้าต้องเป็นบุตรชายของเจ้าสิลู่เจ้าหยางอย่าได้คิดว่าเพียงเพราะเจ้าเป็นบุตรชายของผู้อาวุโสสูงสุดแล้วเจ้าจะทำตัวเลวไหลและใช้อำนาจบัดใหญ่ทางตระกูลได้เมตตาเจ้าแล้วเพราะเห็นแก่บิดาที่ชราภาพของเจ้าข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าและบิดาจะบังอาจพยายามลอบสังหารคุณชายและยังพลาดกลับมาที่นี่เพื่อดูหมิ่นพวกเราเจ้าคิดว่าคมดาบของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางของข้าไม่คมพอหรืออย่างไร ข้าเป็นใคร ข้าอยู่ที่ไหน เมื่อครู่เขาพูดอะไร หยุดใส่ร้ายข้าอย่าได้คิดว่าข้าจะเกรงกลัวเจ้าเพียงเพราะเจ้าเป็นประมุขตระกูลบิดาของข้าเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วผู้อาวุโสประจำตระกูลจะไม่ทนต่อพฤติกรรมปกติของเจ้าน่าเสียดายตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางไม่มีผู้อาวุโสประจำตระกูลหลงเหลืออยู่อีกแล้วเซียวเจิ้นอย่าได้โกรธไปเลยข้าคืออาของเจ้าลู่เจ้าหลิงเป็นมุขแห่งตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางข้ามีร่างกายอ่อนแอและไม่มีทายาทตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ข้าได้ออกตามหาบิดาของเจ้าเพื่อให้แน่ใจว่าสายเลือดของตระกูลลู่จะสืบทอดต่อไปได้นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเจ้าคือผู้สืบทอดและคุณชายแห่งตระกูลลู่แห่งฟ้านหยาง อะไรนะ นี่มันเป็นนิยายย้อนยุค แนวคุณชายผู้มั่งคั่งหวนคืนหรือ ชายชราที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาผู้นี้ เขาเป็นญาติของร่างเดิมจริง ๆ หรือว่าเป็นศัตรูกันแน่ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ต้องขออภัยท่านประมุขลูก เมื่อครู่ข้าเพียงแค่พูดจาเพ้อเจ้อไปเรื่อย ที่ข้าแอบอ้างชื่อตระกูลลู่แห่งฟ้านหยาง ก็เพื่อหาทางรอดชีวิต ในยุคสมัยที่วุ่นวายเช่นนี้ ข้าเป็นเพียงแค่แรงงานธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ข้าไม่มีทางเป็นผู้สืบเชื้อสายของตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางได้ หากข้าได้ล่วงเกินสิ่งใดไป ข้าขอให้ท่านประมุขลงโทษข้าเถิด เซียวเจิ้นเจ้ายังจำที่ยกชิ้นนี้ได้หรือไม่
ปู่ย่าของเจ้าเคยมอบมันให้ข้าและบิดาของเจ้าในตอนที่เรายังเป็นเด็กที่ยกเทนนี้เป็นของน้องชายข้าที่หายสาบสูญไปตั้งแต่เด็กรู้จักสิซิงก็คือบิดาของเจ้านั่นเอง ดังนั้น ท่านเป็นท่านอาของข้าจริงหรือข้าเป็นผู้สืบเชื้อสายของตระกูลลู่แห่งฟ้านอย่างจริงหรือเพื่อนพ้องของข้าใครจะไปเชื่อเรื่องนี้กันคำคุยโวของข้ากลับกลายเป็นการที่ข้าเป็นคุณชายผู้ร่ำรวยจริงๆน่าหรือตันการนี้มันอยู่ตรงไหนกันแล้วความยุติธรรมอยู่ที่ใดท่านอาดังนั้นกวงพิงอ๋องส่งคนมาแจ้งเบาะแสข้าเพื่อให้คนอื่นมาใส่ร้ายข้าอย่างนั้นหรือท่านอ๋องแห่งกวนผิงคงพยายามดึงตัวเจ้าไปใช้งานแต่ไม่สำเร็จจึงคิดจะใช้ศัตรูฝ่ายหนึ่งทำลายอีกฝ่ายหนึ่งแต่เขาคงคาดไม่ถึงว่าเขาจะยิงปืนนัดเดียวแต่นกสองตัวดูบังเอิญและช่วยให้ข้าได้คลี่คลายเรื่องสำคัญที่ติดค้างอยู่ในใจการคาดเดาถูกโดยบังเอิญนั้นเรื่องหนึ่งแต่เจ้าคนชั่วนี้ตั้งแต่ต้นไม่เคยมีความคิดดีๆเลยเจ้าคนชั่วนี้ข้าไม่ได้ไปหาเรื่องใส่ตัวกับมันแต่มันกลับมาหาเรื่องข้าเสียเองท่านอาท่านทราบหรือไม่ว่าศัตรูตัวฉกาจของกวงพิงอ๋องผู้นี้คือใครศัตรูตัวฉกาจของเขาหรือข้าคิดว่าคงจะเป็นกองทัพมัทมินพวกเขาดูแพลนกวงพิงอ๋องเย็นซึมิงบุตรนาวสมรสที่ชิงตำแหน่งมาได้ทั้งสองฝ่ายต่างปะทะกันอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนท่านอ๋องแห่งกวงพิงนั้นจะเล่นให้ทุบายทำให้ The กอง film ทัพ was มัทมินยากที่จะได้เปรียบ translated and narrated by M Media. หากข้ออ้างของเรายังไม่เพียงพอเราก็ต้องชดเชยด้วยยุทโธปกรณ์ของเราถึงเวลาที่ต้องแสดงเทคโนโลยีที่แท้จริงให้พวกเขาเห็นแล้วนี่คืออะไรนี่คือชุดเกราะหนักที่ข้าออกแบบมาเพื่อกองทัพอาชาธมินมันอาจจะหนักกว่าเกราะมาตรฐานเล็กน้อยแต่สามารถปกป้องจุดตายได้ทั้งหมดเมื่ออยู่ในสมรภูมิพวกมันจะกลายเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่เหยียนซือหมิงไม่ใช่ว่าเขาชื่นชอบการวางแผนและกลโกงหรอกหรือเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะทำให้เขาเข้าใจว่าเมื่อเผชิญกับอำนาจที่แท้จริงแผนการและกลโกงทั้งหลายก็ไม่ต่างอะไรกับแก้วที่แตกหักได้ง่ายดายท่านอาท่านพอจะมีหนทางส่งจดหมายเหล่านี้ไปถึงแม่ทัพกองทัพอาชาธมินหรือไม่ตกลงข้าจะจัดการธุระนี้เองตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางสถานการณ์ในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างท่านอ๋องท่านไม่ควรปล่อยให้อารมณ์ครอบงำจนเกินไปพูดมาตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางอยู่ในกำมือของลู่เจ้าหลิงจันไปเสร็จแล้วและเขายังรับรองอย่าไปนทางการว่าลู่เจินคือบุตรชายของลู่เจ้าซี่ทำให้เขากลายเป็นทายาทเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ของสายเลือดตระกูลลู่โดยตรงลู่เจ้าหลิงเหตุใดท่านอ๋องต้องคริ้วโครทิ้งเพียงนี้ตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางไม่รู้จักที่ทำที่สมพวกเขาตัดแขนตัวเองทิ้งและในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายเช่นนี้ทุกคนต่างรู้ดีเหตุใดท่านต้องเดือดดาลถึงที่นี้ท่านอ๋องท่านเสียท่านมีกลยุทธ์อย่างไรคนผู้นี้รู้จักได้ปะทะกับพรรคเสาบังมาหลายครั้งจนกลายเป็นศัตรูที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้ในเมื่อพรรคเสาบังอยู่ภายใต้คำสั่งของเราแล้วหากเราไม่ใช้ประโยชน์จากพวกเขาตอนนี้แล้วจะรอเมื่อใดท่านเสียข้าขอมอบหมายเรื่องนี้ให้ท่านจัดการจงตัดสินใจจัดการได้เต็มที่ท่านอ๋องเยอะแล้วกองทัพมัทมินบุกโจมตีชายแดนแบบไม่ทันตั้งตัวและแม่ทัพโจมได้พิชิตในสนามรบแล้วจะว่าอย่างไรนะกองทัพมัทมินไม่รู้ว่าไปหามาจากไหนชุดเกราะเหล็กที่ไม่มีอาวุธใดจะเข้าแม่ทัพเจินจึงต้านทานไว้ไม่ได้อีกต่อไปกองทัพมัทมินยึดเมืองไปได้หลายแห่งแล้วและพวกมันกำลังจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้าเร็วเข้าคุ้มกันท่านออกไปจากที่นี่ก่อนเรื่องกองทัพมัทมินค่อยจัดการทีหลังท่านเสียท่านมาเพื่อขอเจรจาสงบศึกหรือศัตรูของศัตรูแม้อาจไม่ใช่เพื่อนแต่
เราย่อมร่วมมือกันได้แน่นอนหากยังมีใครในโลกนี้ที่เคยตระกูลลูกเขากระดูกดำเหมือนท่านของเราผู้นั้นย่อมต้องเป็นหัวหน้าพรรคเซาบังไม่เพียงแต่เขาจะกลับมาเชิดหน้าชูตาได้อีกครั้งไม่เพียงแต่เขาจะสามารถเชิดหน้าชูตาได้อีกครั้งแต่ท่านยังสามารถสื่อสารความแค้นและยังได้สร้างผลงานในสายตาท่านเอาอีกด้วยคำชื่อเสียงและลาภยศอยู่ใกล้แค่เอื้อมหัวหน้าพรรคเซาบังจะไม่ปฏิเสธข้อเสนอนี้แน่ใช่หรือไม่แต่ท่านเซียไม่ได้บอกหรือว่าท่านองค์แห่งกงพิงต้องการมอบนิรโทษกรรมให้แก่ป้อมตระกูลลูและดิ้งทะลุเจนมาใช้งานและหัวหน้าพรรคเซาบังไม่ได้บอกหรือว่าป้อมตระกูลลูเป็นเพียงกลุ่มโจรไดอาร์เดียและไม่ใช่คู่มือของพรรคเซาบังท่านประมุขพรรคเซาบังมีความเห็นอย่างไรข้าเสียเจ้าย่อมปราร The ถนา film ที่จะทูล was ขอท่านองค์แห่งกงพิง translated and narrated by M Media. ให้แกงกำลังพลของข้าและกวาดล้างมูลตึกตระกูลลูให้สิ้นซากกวางทิ้งออนกำลังยุ่งอยู่กับการรับมือกับกองทัพอาซาทมินและพระองค์จะมีเวลาไปกังวลเรื่องมูลตึกตระกูลลูได้อย่างไรถ้าเช่นนั้นแล้วควรทำอย่างไรดีลองตอบดูนั่นคงไม่ต่างอะไรกับการประจันตัวเองใช่ก็ทันหรือประชากรพวกเขาลงทะเบียนชัดเจนไม่มีช่องโหว่ให้ช่วยโอกาสใช่เพื่อนพอพานหรือข้าได้ยินมาว่าพวกเขาติดตั้งถังดับเพลิงไว้มากมายและมีแหล่งน้ำอยู่ทุกคนทุกแห่งถ้าเช่นนั้นเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้วิธีนอกตำราในเมื่อท่านมีแผนการอยู่แล้วท่านประมุขพรรคเซาบังจะทำทุกวิธีทางเพื่อช่วยเหลือพี่เจินช่างยอดเยี่ยมยิ่งนักทันทีที่กองทัพอาซาทมินทรงครอสีดำกองทัพของเย็นซือหมิงก็แตกไทยตั้งแต่การปะทะครั้งแรกกลยุทธ์ยืมมือเสือข้ามาพาของลู่เจินเขาแทบไม่ต้องออกหน้าด้วยตัวเองเขาก็จัดการเย็นซือหมิงจนพ่ายแพ้ยับเยินช่างน่าสนใจยิ่งนักการได้รับคำชมนั้นก็ดีอยู่หรอแต่การถูกชมซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันน่าอึดอัดจนแทบจะเอาวัวเข้ากำแพงข้าก็ลุกจนอยากจะสร้างคฤหาสน์นี้เลยทีเดียวคุณชาย ซุยเฟิง ข้ามีเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจ ว่ามา กวางทิ้งอ๋องเป็นคนเฉลิมเพชรบายยิ่งและกองทัพอาซาทมินเขากระหายเลือดด้วยธรรมชาติไม่มีใครเป็นผู้นำที่ชันฉลาดให้ติดตามได้เลยทั้งสองอาจกลายเป็นศัตรูของตระกูลลูในภายหลังของขวัญที่คุณชายมอบให้ในวันนี้แก่กองทัพอาซาทมินอาจทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ครองโลกคุณชายไม่กลัวหรือว่าพวกเขาจะไม่จดจำบุญคุณและหันมาโจมตีมูลตึกตระกูลลูแทน ข้าไม่เคยคาดหวังว่าพวกเขาจะเห็นค่าของความสัมพันธ์เก่าก่อนเพราะข้าไม่ได้ลงชื่อของข้าเอาไว้เลยขุนศึกในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายล้วนเห็นแก่ผลประโยชน์เหนือสิ่งอื่นใดอย่าได้คาดหวังว่าใครจะมาสนใจความเมตตาในอดีตหากพวกเขาเห็นค่าของความสัมพันธ์เก่าก่อนจริงๆหมูก็คงปีนต้นไม้ได้แล้วเดี๋ยวก่อนข้าเคยเห็นหมูปีนต้นไม้จริงๆตอนที่มันถูกต้อนจนมุมแต่กองทัพอาชาทมินจะไม่ทำเช่นนั้น แล้วทำไมท่านถึง ใครบอกว่ากองทัพอาชาทมินไร้เทียมทานข้าไม่เชื่อ มีใครที่ทรงพลังยิ่งกว่ากองทัพอาซาทมินอีกหรือ ตามข้ามาข้าจะแสดงโลกทัศน์ให้ท่านเห็น ท่านประมุขอย่าแล้วสารโพธิ์พุดหนักโดยเคส่งเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของพวกเขาทำไมทุกคนถึงดูเหมือนใกล้ตายเช่นนั้น บางทีพวกเขาอาจจะได้รับความเย็นเมื่อวานนี้วันนี้ทุกคนจึงรู้สึกไม่ค่อยสบายมีเพียงซานโปที่ป่วยเป็นไข้หรือ โดยพื้นฐานแล้วทุกคนมีอาการอาเจียนและท้องร่วงแต่มีเพียงซานโปเท่านั้นที่มีไข้สูงแต่อาการไม่รุนแรงนักนางแค่มีอาการชักเกร็งก่อนหน้านี้แล้วก็หมดสติไปทันทีข้าไม่รู้จริงๆว่าควรทำอย่างไรข้าจึงให้ท่านมาตัดสินใจลูเฉินนี่คือโรคระบาดตราบใดที่ยังมีชีวิตก็ยังมีความหวังเขาพบที่ติดเชื้อทิ้งเสียทันทีหากปล่อยให้แพร่กระจายมันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่ ท่านพวกเขายังพอมีทางรักษา ลูเฉินที่นี่ไม่ใช่ที่จะรังรอหากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าและคุณเหล่านั้นจะรอดชีวิตไปได้สักกี่คนทั้งหมดนี้เป็นเพราะข้าขาดการไตร่ตรองทันทีท่านต้องพาคนของท่านออกไปจากที่นี่
พื่อหลีกเลี่ยงการติดโรคระบาด จากการดูอาการ น่าจะเป็นโรคทางเดินอาหาร มันไม่สามารถติดต่อผ่านทางอากาศได้ ตราบใดที่เราพบต้นต่อของมัน มันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ พวกเขากินอะไรเข้าไปเมื่อเร็วๆนี้ เพียงแค่การรับประทานอาหารรวมในโรงอาหาร ทันทีท่านได้ออกคำสั่งว่า วัตถุดิบทั้งหมดที่รวบรวมมา จะต้องนำมาส่ง และคัดกรองอย่างเป็นระบบ เพื่อแยกแยะสิ่งที่กินได้ และสิ่งที่สามารถใช้เป็นยา ก่อนที่จะนำไปบริโภค รวมทั้งซานโปด้วย ใช่ ซื้อฟุกไปที่โรงกลั่นสุรา บอกให้พวกเขานำสุรากลั่นทั้งหมดมาให้ข้า เดี๋ยวนี้ เราจำเป็นต้องทำการฆ่าเชื้อสถานที่แห่งนี้อย่างละเอียด เพื่อค้นหาต้นตอของการปนเปื้อน สุราคืออะไร สุราจะกลายเป็นวิญญาณได้อย่างไร ท่านอาข้ามีธุระด่วนที่ต้องจัดการจริงๆ ถือว่าข้าต้อนรับไม่ดี แต่ได้โปรดกลับไปพักผ่อนเถิดท่านอาโรคระบาดนี้ไม่รอใคร ลูเจนเจ้าต้องไปกับข้าเดี๋ยวนี้ The film was โรคระบาดนี้ translated ร้ายแรงนะ and ข้าไปที่นิด narrated เดียว by ผู้คน M ก็ต้อง Media. ตาย ท่านอาทุกคนในหมู่ตึกแห่งนี้ ต่างพึ่งพาข้าลู่เจินข้าไม่สามารถทอดทิ้งพวกเขา เพียงเพราะปัญหาเล็กน้อยเหล่านี้ และที่ว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยนั้น มันไม่ได้ ยากเกินกว่าที่ข้าจะรับมือ ได้โปรดกลับไปพักผ่อนเถิดท่านอาข้าจะรีบกลับมา ตอนนี้มีคนกว่า60 คนแล้ว ที่แสดงอาการอาเจียนและท้องร่วง บางคนถึงกับมีอาการชักเกร็ง มีใครที่มีไข้บ้างไหม นอกจากซานโปแล้ว ลุงเจ็ดช่างปั้นมอ ก็มีไข้ต่ำ มีใครที่มีอาการหายใจลำบากบ้าง หายใจติดขัดหรือมีเลือดปนในอุจจาระหรือไม่ ๆขณะนี้ยังไม่พบอาการอื่น อาเจียนและถ่ายท้องจนร่างกายขาดน้ำ กล้ามเนื้อเกร็งไม่มีไข้สูง และไม่มีเลือดปนในอุจจาระหรือหายใจลำบาก ถ้าเช่นนั้น นี่คืออหิวาตกโรค อหิวาตกโรคอ ไม่ต้องกังวลไป การพบสาเหตุของปัญหา ก็เท่ากับชนะไปกว่าครึ่งแล้ว ตราบใดที่เราเน้นเรื่องสุขอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และฆ่าเชื้อ มันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่โตนัก แต่ที่หมู่ตึกตระกูลลู่แห่งนี้ นับตั้งแต่ก่อตั้งหมู่ตึกขึ้นมา เรามีข้อกำหนดที่เข้มงวดสำหรับสุขอนามัยและการป้องกันโรคระบาด ผู้คนไม่กินสิ่งของสเปะสปะ จะเกิดการระบาดของอหิวาตกโรคได้อย่างไร ท่านประมุขโรคระบาดได้แพร่กระจายออกไปแล้ว คุณใช้กำลังตัดสินใจด้วยตนเอง และข้าเกรงว่าผู้รับจะเลวร้าย ท่านประมุขควรจะบังคับให้คุณใช้ออกไปในคืนนี้หรือไม่ การทอดทิ้งผู้คนในตอนนี้ ไม่ต่างอะไรกับการตัดรากถอนโคนดักทอนของพวกเราเอง สิ่งที่พวกเราต้องทำคือการช่วยเขาสร้างบารมี ไม่ใช่ทำลายมัน ผู้นายผู้จาเลวไหลไปแล้วโปรดท่านประมุขลงโทษผู้นายด้วยสมนพิราบสื่อสารออกไป เชิญมาที่เก่งกาจที่สุดในแถบนี้ มายังหมู่ตึกตระกูลลูไม่ต้องเสียดายสมุนไพรหายากใดๆนำมันมาที่นี่ให้หมด เพื่อช่วยเหลือคุณชายในการต่อสู้กับโรคระบาดรับทราบเจ้าสิข้าหวังว่าการตัดสินใจของข้าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เหตุใดข้าจึงหาแหล่งปนเปื้อนไม่พบ อาหารที่ชาวบ้านกิน ก็จำกัดอยู่เพียงเท่านี้ เหตุใดข้าจึงระบุไม่ได้ ว่าสิ่งใดกันแน่ที่ปนเปื้อน คุณชายลูกทานอะไรเสียหน่อยเถิด ข้าก็กินอาหารเช่นเดียวกับพวกเขา เหตุใดข้าจึงไม่ล้มป่วย ในขณะที่พวกเขาป่วยไข้ อะไรคือความแตกต่างระหว่างเรา เป็นเพราะข้ามาจากอนาคต และได้รับวัคซีนมาแล้วอย่างนั้นหรือ แต่ข้าไม่เคยได้รับวัคซีนอหิวาตกโรคมาก่อน
อีกอย่างวิญญาณของข้าได้ย้ายมาอยู่ในร่างนี้ ร่างเดิมนี้ย่อมไม่เคยได้รับวัคซีน แล้วสิ่งอื่นใด ที่แตกต่างออกไปในตัวข้าต้องเป็นน้ำแน่ๆข้าน่าจะนึกถึงเรื่องนี้ให้เร็วกว่านี้ ระยะฟักตัวของอหิวาตกโรค คือ 1-3 วัน ซานโพกับคนอื่นๆไปซักผ้าที่ริมแม่น้ำนั่นสิหลังจากกลับมาจากริมแม่น้ำพวกเขาถึงเริ่มล้มป่วย คุณชายลูก ข้าได้ยินมาว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนมีคนเห็น ในแม่น้ำตรงทางเข้าหมู่บ้าน กระจัดกระจายอยู่ซากสัตว์ป่าจำนวนหนึ่ง เร็วเข้า เรียกพวกเขาทั้งหมดมา ข้าต้องจัดประชุมด่วน The film was นี่คือการวางยาพิษ translated and ตอนนี้ narrated ไม่ใช่ by เวลา M Media. ที่จะมามัวกังวลว่าใครอยู่เบื้องหลังการวางยา เซียงหวาน เจ้าจงไปรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดที่เรามีในหมู่ตึก เพื่อไปซื้อสมุนไพรป้องกันโรคระบาด สารส้ม กวนจง โกทจุลาลัมพาและว่านน้ำมาเพื่อชำระแหล่งน้ำยิ่งมากยิ่งดี สมุนไพรที่ใช้สำหรับป้องกันโรคระบาด ใช่แล้ว แล้วก็หาส้มขึ้นรามาด้วย ต้องแน่ใจว่าหาผลที่ มีราศีเขียวอมฟ้าขึ้น ยิ่งได้มากยิ่งดี เข้าใจแล้ว หลิงสวง เจ้าจงไปรวบรวมสุราทั้งหมดในหมู่ตึก เพื่อนำมาทำการฆ่าเชื้อครั้งใหญ่ในหุบเขาแห่งนี้ ให้โรงกลั่นเดินเครื่องทั้งวันทั้งคืน เพื่อผลิตสุราให้มากขึ้น ซานโพ เจ้าต้องส่งคน ขึ้นไปทางต้นน้ำเพื่อกำจัดซากสัตว์เหล่านั้นจำไว้ว่า ตอนที่ทำความสะอาดซากเหล่านั้น ต้องห่อหุ้มร่างกายให้มิดชิด เมื่อนำซากเหล่านั้นออกจากแหล่งน้ำแล้ว ให้เผาทำลายทิ้งให้หมด รับทราบ ซื่อฝู ท่านเหน็ดเหนื่อยมาตลอด 2-3 วันนี้ แหล่งน้ำทั้งหมดในหมู่ตึกของเรา ชั่วคราวนี้ข้าฝากไว้กับท่าน ท่านต้อง ขึ้นไปทางต้นน้ำหาแหล่งน้ำที่ยังไม่มีการปนเปื้อน แล้วนำกลับมายังหมู่ตึก รับทราบ ท่านป้า วันนี้ท่านมาที่นี่มีธุระอันใดหรือ ลูเจินท่านข้าไม่สามารถนำนาให้บุตรของข้าจากไปจากสถานที่แห่งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงโรคระบาดได้ แต่ข้าก็ไม่สามารถนิ่งดูได้ปล่อยให้ท่านเผชิญกับวิกฤตเช่นนี้ได้ ดังนั้นข้าจึงสั่งให้สุยเฟอร์ระดมหมอของตระกูลให้มาช่วยเหลือและข้าได้นำสมุนไพรจำนวนมากติดตัวมาด้วยหากกำหนดตามเวลาเดินทางพวกเขาควรจะมาถึงหมู่ตึกตระกูลลู่ภายในวันพรุ่งนี้ แทนหน้าเหล่าชาวบ้าน ข้าขอขอบคุณ ท่านป้าที่ได้ช่วยชีวิตพวกเราไว้ ตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางไม่เคยให้กำเนิดบุรุษที่ปราศจากความรับผิดชอบท่านและตระกูลลู่แห่งฟ้านหยางทำตระกูลจะยิ่งหยัดอยู่เบื้องหลังท่านในฐานะของหนุน เข้าใจแล้ว ภายนอกหมู่ตึกตระกูลลูก ประมุขข้าควรกลับไปตรวจสอบหรือไม่ ประมุขกองทัพอาชญากรรม ท่านแม่ทัพกล่าวว่าคนของคมพิงเอาแน่นเฉลยนะอย่าได้ปล่อยให้ตัวเองโดดเดี่ยวเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูแย่งกำลังเราไปศัตรูใกล้เข้ามาแล้ว การเตรียมการของเจ้าไปถึงไหนแล้ว วิธีนี้จะได้ผลจริงหรือ คุณชายลูกกล่าวว่า อย่าเพิ่งง้างคันธนูจนกว่าจะเห็นเป้าหมายง้างคันธนู เร็วเข้า หลบเข้าไปในพงภูเขา ไม่ว่าจะได้ยินสิ่งใด หรือเห็นสิ่งใด ห้ามออกมาห้ามส่งเสียงจำไว้ว่าห้ามเด็ดขาด ห้ามส่งเสียงแม้แต่นิดเดียว ใครมาเล่นตลกที่นี่ข้าลีเจียนจงในกองร้อยแห่งกองหน้าของทัพอาชาตมินอยู่ที่นี่เจ้ากล้าออกมาสู้กับข้าหรือไม่ระวังตัวด้วยประมุขพวกนี้เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาพวกมันแค่โยนท่อนไม้เล่นสนุกเพียงนั้นเดี๋ยวการเดินทางครั้งนี้ดูมีพิรุธนะผลของคมพิงอองตุ่มนั้นหายตัวไปทันทีที่เข้าสู่เขา
และที่นี่ต้องมีการซุ่มโจมตีอยู่แน่ข้าเกรงว่าจะเป็นกับดักท่านประมุขท่านระแวงเกินไปหรือไม่คิดการเช่นนี้ท่านจะบอกให้พวกเราปักหลักอยู่ที่นี่โดยไม่ทำอะไรเลยงั้นหรือเหตุผลที่ข้ารอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เท่าความระแวงของข้านี่แหละย้ำแกร่งให้แสดงอ่อนย้ำอ่อนให้แสดงแกร่งการจงใจเผยช่องโหว่ที่จงแจ้งเช่นนี้ย่อมต้องมีการซุ่มโจมตีรออยู่อย่าคิดว่ามีเพียงท่านที่อาจตำราพิชัยสงครามสมาชิกกองทัพอาชาตมินทุกคนต่างผ่านการหล่อหลอมจากกองภูเขาซบในทะเลเลือดฝ่าฟันอุปสรรคนับไม่ถ้วนออกมาท่านคิดว่าพวกเขาจะกลัวการซุ่มโจมตีเพียงแค่นี้หรือไปหยุดช่วยด้วยช่วยด้วยวานคือเต็มคือวานจุดที่พวกมันจงใจยิงธนูออกมาต้องเป็นการซุ่มโจมตีแน่ในทางกลับกันจุดข้างหน้าที่ดูเหมือนมีการซุ่มโจมตีกลับเป็นหนทางรอดเพียงเดียวไปทางนี้พวกเขาหนีไปเช่นนั้นหรือช้าก่อนท่านประมุขดูเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าคล้ายกับพี่แขวนคอพวกเจ้าสัมผัสได้หรือไม่ว่ากระบี่ในมือเริ่มหนักจนควบคุมไม่ได้และชุดเกราะของพวกเจ้าก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆปุ๊บปะใครที่กล้าทำลายขวัญกำลังใจของกองทัพถ้าจะสัมประหารทิ้งเสียตรงนี้เห็นที่จะมีใครบางคนใช้วนฟังมาเล่นคนอยู่ที่นี้พวกเราควรออกจากที่นี้โดยเร็วไปทันทีท่านฟื้นแล้ว The film was translated เกิดอะไรขึ้น and narrated by M Media. กวงพิงอองพ่ายแพ้แล้ว และที่แห่งนี้ก็ถูกกองทัพอาชาทมินยึดครอง เมื่อคืนนี้กองทัพอาชาทมินกลุ่มหนึ่งลอบขึ้นมาบนภูเขา เราไม่รู้ว่าพวกเขาวางแผนการใดอยู่ เราไม่กล้าปะทะกับพวกเขาซึ่งหน้า เพราะกลัวว่าพวกเขาอาจลอบเข้าประตู หรือแม้แต่โจมตีหมู่ตึก ดังนั้น พวกมันใช้ระเบิดฝังดินสินะพวกมันรู้วิธีใช้ด้วยหรือ เป็นหลินเซียงหวาน และอาจารย์อา ใครเป็นคนส่งพวกมันไปแนวหน้า ทันทีอุปกรณ์ประหลาดเหล่านั้นของท่าน มีเพียงหลินเซียงหวานที่รู้วิธีใช้ โดยมีอาจารย์อาคอยช่วยเหลือข้าเชื่อใจพวกเขา ท่านเพิ่งจะฟื้นขึ้นมาข้าจะไปตามหมอให้ท่าน ทันทีท่านฟื้นแล้ว เดี๋ยวก่อน ลินซิงหวานอยู่ที่ไหน เจ้าบาดเจ็บหรือไม่ ไม่นะ เจ้าเข้าใจหรือไม่ ว่ากองทัพอาชาทมินพรรคเฉาปัง และพรรคไผ่เขียว นั้นแตกต่างจากอันธพาลทั่วไปที่เจ้าเคยพบเจอ มาโดยสิ้นเชิง พวกมันแตกต่างกันโดยพื้นฐานแม้พวกมันอาจจะดูซื่อบื้อแต่ฝีมือการต่อสู้เฉพาะตัวของพวกมันนั้นสูงส่งเกินบรรยาย แม้แต่พี่สื่อฝูก็ยังเป็นเพียงคนขายผัก แล้วเจ้ายังกล้าบุกเข้าไปอีกหรือ เจ้าคิดจะเอาชีวิตไปทิ้งหรืออย่างไร ท่านประมุขลู่เจินครั้งนี้เราต้องขอบคุณแม่นางลินจริงๆกองทัพอาชาตมินที่บุกมาไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว ไร้สาระ ระเบิดฝังดินคือฝันร้ายของทุกกองทัพ กองทัพอาชาทมินเพียงไม่กี่คนนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ มีอะไรที่เจ้ายังปิดบังข้าอยู่อีก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทันทีอย่าได้ตำหนิเซียงหวานเลย เซียวเจิ้นได้พูดอย่าลงโทษนางเลยอย่างน้อยที่สุดโมเทคตระกูลลู่ทั้งหมดของท่านก็สามารถย้ายไปฟันยางได้ตระกูลลู่แห่งฟันยางของข้ายังมีความสามารถพอที่จะสร้างวันใหม่ เดี๋ยวก่อน ใครบอกว่าเราจะทิ้งหมู่ตึก ยังมีอะไรที่เจ้าเก็บงำไว้อีก เซียงหวานล่อกองทัพอาชาทมินไปที่หุบเขาหลังหมู่ตึก แต่ใครจะคาดคิดว่าจะใช้กับระเบิดเพื่อกวาดล้างพวกมัน แต่ใครจะไปนึกว่าอานุภาพของกับระเบิดเหล่านั้นจะรุนแรงถึงเพียงนี้
จนทำให้หุบเขาหลังหมู่ตึกถล่มลงมาทั้งสิ้น และยังปลดปล่อยวิญญาณอาฆาตที่ถูกกักขังอยู่ภายใน อะไรกันเนี่ย วิญญาณอาฆาต พวกเจ้ากำลังเล่นตลกกับข้าด้วยเรื่องผีสางนั้นหรือ ทั้งหมดเป็นความผิดของข้า คุณชายลูก โปรดลงโทษข้าด้วยเถิด ทันทีเสี่ยงหวานทำไปทั้งหมดนี้ ก็เพื่อผลประโยชน์ของหมู่ตึกตระกูลลู่ ดี ตอนนี้บอกข้ามา วิญญาณอาฆาตเหล่านั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร ขั้นตะมุกลู่เจินตอนที่เราไปถึง เราพบว่ากองทัพอาชาตมินที่ถูกระเบิดจากกับดักเราของพวกมันทั้งหมดถูกลากเข้าไปในถ้ำแม้แต่ดักก็ถูกลากเข้าไปด้วย วิญญาณอาฆาตเหล่านั้นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ชุดเกราะเหล็ก มันถูกลากเข้าไปในถ้ำ เจ้าหมายความว่า นักรบเหล่านั้น ที่พวกมันไร้เทียมทานได้ ก็เพราะพวกมันสวมชุดเกราะเหล็กทำให้คมดาบและลูกธนูของข้าไม่อาจทำอันตรายใดๆได้เลยอย่างนั้นหรือ เป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ เป็นเช่นนั้นจริง วิญญาณร้ายตนใดเข้าสิงเจ้าหรือ ทั้งหมดเป็นความผิดของข้า ๆท่านประมุข ให้ตายสิ เจ้าใช้ดินปืนไปมากแค่ไหนกัน พวกเราแทระเบิดจนหมดเกลี้ยงในคอนแสง เหลือเชื่อ ความเขลาช่างไร้ความหวาดกลัวจริงๆ รอดชีวิตจากแรงระเบิดขนาดนั้น แล้วยังกลับมาได้ทั้งอย่างนี้ข้าคงต้องจุดธูปขอบคุณสวรรค์แล้ว ด้วยแรงระเบิดขนาดนั้น ที่พวกเจ้าไม่มีใครบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย บอกมา ใครเป็นคนวางแผนเรื่องนี้ แม่นางลินบอกให้พวกเราไปหลบในโพรงภูเขาตอนที่เกิดระเบิดขึ้น ไม่เลว เจ้าสามารถรักษาระยะห่างได้อย่างปลอดภัย แล้วเจ้าทำให้มั่นใจได้อย่างไร ว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แม่นางลินบอกว่าอย่าเพิ่งยิงจนกว่าจะเห็นศัตรู ศัตรูงั้นหรือ ถ้ำผีสิงนั่นอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนั้นเอง โชคชะตาที่สวรรค์ประทานมานี้ ในที่สุดก็ตกมาอยู่ในมือข้า ตั้งแต่ข้าย้อนเวลากลับมาในยุคสมัยนี้ โชคลาภของข้าก็ดูจะดีขึ้น แถมความจำยังเฉียบคมกว่าเดิม ความรู้ที่คิดว่าลืมเลือนไปแล้ว กลับหวนคืนมาในหัว ด้วยวิธีที่แปลกประหลาดที่สุด ในหัวของข้านี้ ไม่รู้ว่านี่คือนิ้วทองคำหรือเป็นเพียงอภิสิทธิ์ของการมาอยู่ที่นี่ ที่ต้องเสแสร้งเป็นผู้กอบกู้ หรือแม้กระทั่งเต๋าแห่งสวรรค์ในยุคอันวุ่นวายนี้ ยังต้องสยบให้กับความงามอันไร้ที่เปรียบของข้า จนถึงขั้นประทานโชคชะตาและวาสนาพิเศษมาให้ เซียวเจิ้นเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ท่านกำลังพูดเรื่องอะไร คุณโนลิดหลานสะพ้ายของท่านมีใจให้ท่านลึกซึ้งยิ่งนักในยามวิกฤตนางก็ไม่ยอมเลือกที่จะอยู่อย่างไร้เกียรติเจ้าไม่มีใจให้หญิงสาวเหล่านั้นเลยหรือ ข้าควรจะรู้สึกอย่างไร หลานสะพ้ายรู้ว่าท่านตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตนางยังเลือกที่จะร่วมเป็นร่วมตายกับท่านคุณโนลินยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยท่านไม่ลังเลที่จะลองยาด้วยตนเองและยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องหมู่ตระกูลลูหญิงสาวทั้งสองคนนี้ถือเป็นอัญมณีค่าหนึ่งในล้านหากเจ้าทำให้พวกนางผิดหวังข้าขอสาบานว่าจะรับหน้าที่แทนบิดาของเจ้าแล้วหักค่าเจ้าเสีย ความผิดพลาดทุกอย่างเป็นของข้าทั้งหมดนั่นแหละ ข้าเพียงหวังว่าโฉมงามทั้งสองจะอภัยให้ข้า ข้ารู้ นี่เป็นความผิดของข้าเอง ข้าก็รู้ว่าต่อให้พูดอย่างไรมันก็เป็นเพียงข้ออ้าง ทุกสิ่งที่พวกเจ้าทำข้าเห็นมาหมดแล้ว บางครั้งข้ายังอยากจะแบ่งร่างตัวเองออกเป็นสอง จะให้แบ่งตรงไหน พวกเจ้าเลือกมาเถอะ แบ่งตรงนี้
รือตรงนี้ หรืออาจจะเป็นตรงนี้ ข้ายินดีทำตามที่พวกเจ้าปรารถนาทุกอย่าง คุณชายลูก ท่านรู้หรือไม่ว่านิสัยนี้ชดใช้ไม่ไหว แล้วจึงตัดสินใจวางอุบาย เพียงเพื่อจะทำให้หลิงซวงและข้ารู้สึกสงสารท่านอย่างนั้นหรือข้าก็เคยเรียนยุทธศาสตร์กับอาจารย์เหยียนข้าได้เรียนจริงๆ และบอกตามตรงว่า มันมีประโยชน์ไม่น้อย หากข้ารู้ล่วงหน้า ข้าคงไม่สอนกลยุทธ์36ประการให้พวกมัน สุดท้ายแล้ว ข้าก็เท่ากับยิงเท้าตัวเอง คุณชายลูกกำลังนำปัญหาที่ไม่อาจแก้ไขได้ มาโยนใส่หลิงซวงและข้าบีบให้พวกเราต้องตัดสินใจแทนท่าน เหตุใดก่อนหน้านี้ข้าถึงไม่ทันสังเกต คุณชายลูก ว่าท่านเป็นคน ที่เจ้าเล่ห์เพทุบายถึงเพียงนี้ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าท่านพี่จะหน้าไม่อายถึงเพียงนี้ ข้าว่าการที่เพิ่งฟื้นไข้หนักมา คงทำให้ท่านลืมว่ามีเมียร้ายเป็นอย่างไร ที่มีภรรยาเป็นนางมารร้าย The film was translated and narrated by M Media. แม่นางได้โปรดหยุดเถิด ข้าผิดไปแล้ว ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว หยุดนะ ไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าจะไม่กล้าทำอีกแล้ว หากผู้เช่นนี้ทำแต่แรกก็คงง่ายกว่านี้ใช่หรือไม่ การได้รับคอมเพลใครเช่นนี้ไม่ดีหรอกหรือ ข้านึกเสียใจจริงๆ ว่าทำไมข้าถึงไม่เรียนวิศวกรรมเครื่องกลและไฟฟ้า ทำไมข้าถึงเข้าใจเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้าได้ แต่กลับไม่สามารถสร้างโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้ มันเป็นเวลา349 วันแล้วที่ข้าไม่ได้เห็นโทรศัพท์ ทุกคนต่างมีชีวิตที่สุขสบายขึ้นเรื่อยๆ แต่ข้ากลับเบื่อหน่ายเหลือเกิน หลิงซวงไม่ยอมให้ข้าดื่มเหล้า บอกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ และเซียงหวานก็ไม่ยอมให้ข้าฟังดนตรี แถมที่นี่ยังไม่มีหอคณิกาด้วย สถานที่เดียวที่จะฟังดนตรีได้ ก็คือในคลาสเรียนดนตรีที่ลานกว้าง สวรรค์กำลังจะทำลายข้า ท่านตะมุกลู่เจิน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 ศึกระหว่างกองพิงอองกับกองทัพอาซาตมินได้จบลงแล้ว ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง แม้ทัพกองทัพอาซาตมินเสียชีวิตในที่รบกองทัพอาซาตมินบัดนี้ตกเป็นของคนทิ้งหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้น เป้าหมายต่อไป ก็คือพวกเรา อาจเป็นเช่นนั้น ในที่สุดก็มีอะไรให้ทำเสียที ข้าหวังว่าเจ้าเด็กแซ่เหยียนคนนั้น จะแกร่งพอที่จะทำให้ข้าสนุกได้สักพัก ไปกันเถอะ มูติกตะกูลูในที่สุดข้าก็มาถึงพวกเจ้าจงเตรียมตัวให้ดีเพื่อต้อนรับข้าฟ้าบาทมูติกตะกูลูนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วข้าก็ให้ฟ้าบาทส่งระมัดระวังให้มันท่านกังวลมากเกินไปแล้วท่านยังไม่ได้เห็นกองทหารกรหนักของข้าในสมรภูมิพวกเขาได้พยายามแท้จริงท่านธนูเล็กคงดาไม่อาจสร้างรอยขีดข่วนให้แก่พวกเขาได้แม้แต่น้อยยิ่งไปกว่านั้นกองทหารกรหนักของข้าสามารถบุกทะลุเป็นขบวนและจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครหยุดพวกเขาได้มูเทคตระกูลลูกกระจอกไม่นี่มีอะไรให้ต้องกังวลกันจักรขบวนบุกเพื่อแทนอองระวังตัวด้วยทายาขัดทันอองระวังกับดักการเป็นคำสั่งกระทันหันกลางสนามรบถือเป็นข้อห้ามใดแรงของทหารบุกไปท่านอองท่านอองท่านอองทรงมีอันตรายหากมีการซุ่มโจมตีบนกำแพงเมืองเช่นนั้นพวกเราวางใจเถิดท่านเสียต่อให้มีทหารซุ่มโจมตีก็ไม่อาจสังหารกองทัพเราหนักของข้าได้ท่านอองหนีไปเร็วเร็วเข้าท่านอองหนี พวกมันหนีกันแล้วหรือ แม่เหล็กไฟฟ้าของข้ายังไม่ทันได้แสดงอานุภาพที่แท้จริงเลย แล้วพวกมันก็หนีไปแล้ว
น่าเบื่อเสียจริง นั่นเป็นเพราะกลยุทธ์อันแสนฉลาดของท่านประมุขเมื่อแมลิกปรากฏขึ้นพวกมันก็ยังคงไร้เทียมทาน คนที่วิ่งหนีอย่างแตกตื่นที่สุดคนนั้น คือกวงพิงอ๋องใช่หรือไม่เหยียนซือหมิง แล้วนั่น ใช่คนที่บงการตายของผู้คนนับสิบในหมู่ตึกตระกูลลูกของเราหรือไม่ ท่านเสี่ยคนนั้น แล้วคนนั้นอีก ที่คอยมารังควานพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่า คนที่ประกาศตัว ว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับเราประมุขพรรคเฉาปัง ท่านประมุขในที่สุดท่านก็จำพวกมันได้ การแก้แค้นของสุภาพบุรุษ10 ปีก็ยังไม่สายละครฉากสำคัญของเราได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว เจ้าได้ยินข่าวหรือไม่ โรงเตรียมจะวิเศษอำเภอเฟิง ดูเหมือนความพิงอองจะถูกวิญญาณเข้าสิงเจ้ากล้านินทาความพิงอองเชื่อหรือเจ้ามีหัวคิดหัวให้ตัดกันหากมีเวลาว่างนะสู้ไปตรวจสอบประกาศตามหาถุงน้ำดีหมูด้วยรางวัลทองคำพันตำลึงดีกว่าประกาศอะไร ได้ยินมาว่ามีพ่อค้าผู้มั่งคั่งเดินทางมาถึง และตั้งรางวัลนำจับก้อนโต เพื่อแลกกับถุงน้ำดีของงูพิษชนิดหนึ่งแค่ถุงน้ำดีเดียว เขายอมจ่ายทองถึง 1,000 ตำลึง ทองคำพันตำลึงเรื่องจริงหรือในยุคสมัยนี้ทองคำพันตำลึงจะสิ้นมูลได้สักกี่ตัวกันเชียวมอบทองคำพันตำลึงมาให้ข้าไม่ว่าจะมีมูลกี่ตัวข้าจัดการให้เขาได้หมดสิ้นข่าวลือที่ไม่น่าเชื่อถือนี้ฟังดูก็รู้ว่าเป็นเรื่องหลอกลวง ใครเป็นคนพูดเรื่องนี้ ข้าได้ยินมาว่างูตัวนั้นมีพิษร้ายแรงนัก เงินที่พ่อค้าผู้นั้นเสนอคือเงินอาบเลือด ราคาถึงได้สูงลิ่วเช่นนั้น โอเคที่โรงเต้นจะมีสินแห่งนี้มีพ่อค้าผู้มั่งคั่งแท้จริงอยู่หรือไม่ข้ามาเพื่อขายถุงน้ำดีงูถุงน้ำดีที่มีพิษร้ายแรงชนิดรักษาไว้ในสภาพสมบูรณ์ถึงเพียงนี้ต้องถูกสกัดออกมาจากงูที่ยังมีชีวิตอยู่นะสมบูรณ์แบบจริงๆแค่ถุงน้ำดีเดียวคงไม่พอถ้าใครสามารถจะทำมาได้มากกว่านี้ไม่ต้องพูดถึงทองพันตำลึงเลยต่อให้เป็น2,000ข้าก็จะจ่าย ในหัวของท่านกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ท่านอาจารย์เหยียนมีสำนักเรียนดีๆให้เข้า แต่ท่านกลับยืนกรานที่จะเล่นเกมเหล่านี้อยู่ที่นี่ เล่ห์เหลี่ยมจอมปลอมพวกนี้บอกตามตรง พวกเจ้าไม่เข้าใจหรอก นี่คือความโรแมนติกของลูกผู้ชาย การล้างแค้นในวิธีทางของตนเอง ท่านล้อข้าเล่นอีกแล้วท่านพี่ ท่านเพียงแต่อยากปล่อยให้ท่านเหยียน ได้ล้างแค้นด้วยมือของเขาเอง อาจารย์เหยียนเก่งยุทธศาสตร์ไร้เทียมทานทว่าเขากลับไร้เดียวแรงแม้แต่จะมัดไก่สักตัว หากนี่เป็นการประลองปัญญากวงพิงอ่องคงพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยทว่า การแก้แค้นเกี่ยวอะไรกับการเก็บดีงู ชั้น2ของโรงเตรียมข้าจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง การครั้งหนึ่ง มี2แคว้นที่เป็นคู่ปรับกัน พวกเขารู้ดีว่าหากพวกเขาทั้งสองก่อสงครามขึ้นเมื่อใด เป็นการบั่นทอนกำลังและทรัพย์สินตนเอง พวกเขาจึงรักษา ความสมดุลอันประบางเอาไว้ หนึ่งในเสนาธิการผู้เรื่องชื่อกวนจง ได้เสนออุบายว่า ให้องค์กษัตริย์และเหล่าขุนนาง เริ่มสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากผ้าชื่อตี้ ชื่อตี้ ผ้าชื่อตี้เป็นวัสดุที่มีเฉพาะในรัฐศัตรูเท่านั้น กวนจง ได้แนะแก่พ่อค้าของรัฐศัตรูว่า ราคาของผ้าแต่ละพับนั้น อยู่ที่ทองแดง30จินและกำลังเป็นที่ต้องการในราคาสูง ยิ่งราคาสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เปรียบเสมือนอำเภอเฟิงในตอนนี้ ถูกต้อง ใช่เลย ด้วยความโลภบังตาเหล่าพ่อค้า ต่างแย่งกันจัดตั้ง อุตสาหกรรมการผลิตผ้าชื่อตี้ชาวบ้านทั่วไปเพื่อที่จะหาเงินมาซื้อผ้าชื่อตี้ต่างทุ่มเทเวลาทั้งปีให้กับการนี้ อุตสาหกรรมของรัฐศัตรูเติบโตขึ้น10 เท่าทว่าราคาธัญพืชกลับพุ่งสูงลิ่วจนบีบให้พวกเขาต้องพึ่งพาการนำเข้า ถึงจุดนี้ กวนจงก็ออกคำสั่งฉับพลันให้ปิดพรมแดน ตัดขาดการค้าขายทั้งปวง รัฐศัตรูได้แต่มองดู เพราะไม่อาจขายผ้าชื่อตี้ของตน หรือแลกเปลี่ยนเป็นธัญพืชได้อีกต่อไป ประชาชนต่างอดอยากและทุกข์ยาก จนเริ่มหลบหนีกันมาเป็นขบวน กวนจงจึงฉวยโอกาสขึ้นทะเบียนพวกเขาเป็นพลเมือง ส่งตัวไปบุกเบิกที่ดินรกร้าง และผลิตธัญพืชด้วยตนเอง นั่นคือสิ่งที่ท่านเรียกว่าการฆ่าคนโดยไม่ต้องเปื้อนเลือด น้องเสียงหวานท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ ท่านพี่เขากำลังเปรียบเปรยตนเองเป็นกวนจง และรอคอยให้ท่านกล่าวชมเชยอยู่นั่นไง เช่นนี้แล้ว การฆ่าฟันพวกเขาทิ้งไปเฉยๆจะนับเป็นการแก้แค้นได้อย่างไร เราต้องการเห็นพวกมันรุ่งเรืองถึงขีดสุด เห็นพวกมันจัดงานเลี้ยงฉลอง แล้วจึงค่อยดูพวกมันสูญเสียทุกสิ่งไป นั่นจึงจะเป็นการแก้แค้นที่แท้จริง ห้องหนังสือในจวนกวงพิงอ๋อง ยะเจ้าเป็นใคร
วกเจ้ายังไม่ยอมปล่อยข้าอีกหรือพวกเจ้าบังอาจคิดร้ายต่อฝ่าบาทผู้เจ้าผู้เจอฝ่าบาทช่วยข้าดูฝ่าบาทช่วยข้าดูฝ่าบาทข้าผู้เป็นฝ่าบาทขอสั่งเจ้าพวกเจ้าทุกคนต้องตายกวางพิงอองสติฟันเฟิดไปแล้วจับตัวเขาไว้เข้าไปข้างในท่านประมุขกวางทิ้งอองตื่นจากฝันร้ายเขาลงมือสังหารแทนเซียด้วยกระบี่ทิ้งเล่มเดียว และเพียงเท่านี้ตาแก่คนนั้นก็ถูกกำจัดออกไปจากกระดานแล้ว นี่มันเครื่องจักรสังหารชนิดใดกันแน่ถึงได้โจมตีทั้งมิตรและศัตรูอย่างไม่เลือกหน้าเช่นนี้ข้าเห็นทุกอย่างด้วยตาของตนเองเฝ้ามองโครงสร้างอันยิ่งใหญ่พังทลายลงจนเกิดความตระหนักรู้ขึ้นฉับพลันเดินเข้ามาหาเราเพียงลำพังและสาบานว่าจะกลับมาอีกครั้งใน3 ปีพร้อมตะโกนก้องว่า30 ปีทางตะวันออก30 ปีทางตะวันตกอย่าได้รังแกคนหนุ่มเพียงเพราะเขายากจนท่านพี่ The film was ท่านควรระวังปากคอไว้บ้าง translated and narrated ถึงแม้ท่านเสียจะตายไปแล้ว by แต่กวงผิงอ๋องยังคงมีชีวิตอยู่ เราไปจะดีไหมไปเยี่ยมเยียนกลุ่มผิงอ๋องและประมุขพรรคเฉาปังเสียหน่อยไปทักทายสักเล็กน้อยอย่างไรคนเราก็ต้องมีคนไปส่งในการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตอยู่ดี คนที่ชื่อเสียตายแล้วหรือและกวางพิงอองเป็นคนฆ่าเขาเบรคัมคนที่ชื่อเสียผู้นั้นในใจเจ้ามีแผนการนับพันแต่สุดท้ายได้อะไรขึ้นมาไม่ใช่ว่าเจ้าต้องจบชีวิตหรอกด้วยน้ำมือของคนบ้าอย่างกวางพิงอองแล้วหรอกหรือเบรคัมเจ้าจะไปไหนประมุขเฉาไม่ได้พบกันนานเลยนะท่านประมุขลูกข้ารู้เหตุผลที่ท่านเข้ามาในเมืองนี้พวกเราคือคนประเภทเดียวกันไม่ใช่หรือคนประเภทเดียวกันข้าไม่ทราบมาก่อนเลยว่าพรรคเฉาปังและหมู่ตึกตระกูลลูกของเราจะกลายเป็นพวกเดียวกันไปได้ท่านประมุขลูกแผนให้ท้องฟ้าตำลึงแลกถูกน้ำดิ่งหูเพื่อกำจัดกองพิงอองโดยไม่ต้องเสียทหารแม้แต่นายเดียวนับเป็นความสามารถอันยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงถ้าชื่นชมจริงๆช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนักน่าเสียดายหากข้ารู้เร็วกว่านี้ว่าท่านมีความทะเยอทะยานสูงส่งถึงที่นี้บอกข้ามาเหตุใดข้าถึงได้ทอดทิ้งสิ่งที่อยู่ไกลไปกว่าสิ่งที่อยู่ไกลแล้วประทักไปกับผู้ข้ากองพิงอองผู้ไร้ค่าและน่าสมเพชนั้นข้าแจ้งโง่เขลานักคนแก่ที่โง่เขลาข้าจำได้ว่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าท่านและหมู่ตึกตระกูลลูกของเรามีความแค้นที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้กล่าวเช่นนี้ออกมาท่านไม่เกรงหรือว่าพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วของท่านจะลุกขึ้นมาจากโลงเพราะความแค้นไม่เลยพวกนั้นก็เป็นเพียงคนนอกที่ไม่มีความสำคัญจะเอามาเทียบกับมิตรภาพอันยาวนานของเราได้อย่างไรว่าแต่ท่านประมุขข้าติดตามกองพิงอองมาหลายปีข้ารู้จักเขาดีราวกับฟาร์มด้วยตนเองข้ารู้แน่ชัดว่าสมบัติของเขาถูกซ่อนไว้ที่ใดข้ารู้ทุกอย่างข้าพาท่านไปที่นั่นได้ข้าเคยเห็นคนไร้ยังอายมามากมายแต่ไม่เคยเห็นใครหน้าไหนไร้ยังอายเท่าท่านมาก่อนท่านสมคบคิดกับท่านเสียเพื่อวางยาแหล่งน้ำในหมู่ตึกตระกูลลูกของข้าทำให้คนของหมู่ตึกตระกูลลูกหลายร้อยชีวิตต้องล้มป่วยด้วยอหิวาตกโรคและในขณะที่หมู่ตึกของเรากำลังทุกข์ทรมานจากโรคระบาดท่านยังนำกองทัพอาชาทมิฬเข้ามาหมายจะกวาดล้างพวกเราให้สิ้นซากความแค้นฝังลึกถึงเพียงนี้มิใช่สิ่งที่ลืมเลือนกันได้ง่ายๆคุณชายลูกท่านต้องใจเหตุผลบ้านนี่มีท่านจะโทษข้าไม่ได้ทั้งหมดเป็นเพราะคนแซเซียนั้นคนแซเซียคนนั้นเป็นผู้ชี้นำข้าก็แค่ทำตามคำสั่งไม่ใช่หรือท่านประมุขท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวางยิ่งนักได้พูดปล่อยข้าไปสักครั้งเถอะข้าขอร้องท่านจะปล่อยให้ท่านไปงั้นหรือใช่ไว้ชีวิตข้าด้วยทำไมท่านไม่ลองถามพี่น้องที่อยู่เบื้องหลังข้าดูล่ะลองถามพวกเขาดูสิถามชาวบ้านที่ท่านวางยาพิษลองถามพวกเขาดูอีกครั้งถามถึง1 โหลชีวิตที่ท่านดับสูญไปดูสิว่าพวกเขาจะยอมไหมถ้าอย่างนั้นก็ได้เจ้าไปอยู่กับพี่น้องของเจ้าเดี๋ยวนี้เลยจวนกลุ่มผิงอ๋องวางมันลงให้หมดวางลงทุกอย่างที่นี่เป็นของข้ากองกำลังโดยรอบได้โจมตีเข้ามาแล้วเจ้ายังจะหวังข้าเป็นองค์อยู่อีกหรือตอนนี้เจ้าไม่เหลือทหารแล้วเงินก็ไม่มีเสบียงก็ไม่มีเจ้าเป็นองค์ภาษาอะไรกันเสบียงและเงินของข้าอยู่ที่ไหน
กองทัพอาชาตมินกองทัพอาชาตมินของข้าอยู่ที่ไหนทุกคนต่างออกไปจับหมู่ไม่มีใครดูแลสเสบียงเลยกองทัพอาชาตมินนั้นไม่ใช่เจ้าเองหรอหรือที่ส่งไปที่มุกตระกูลลูแล้วถูกทำลายจนสิ้นซะเจ้าหมายความว่าอย่างไรที่ว่าเงินของเจ้าตอนนี้มันเป็นเงินของเราทุกคนแล้วเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ The film was translated Ben Pamedai. and narrated by M. Media. ข้ารู้ว่าเป็นเจ้าต้องเป็นเจ้าแน่ๆข้าคือบุตรที่ท่านพ่อภาคภูมิใจที่สุดคนไร้ค่าอย่างเหยียนเสวียชิงจะเป็นอะไรได้ไม่พวกเจ้าทุกคนต้องตายข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคนพวกเจ้าทุกคนต้องตายข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคนต้องตายนี่หรือคือเหตุผลที่เจ้าฆ่าลาตระกูลข้าเจ้าเท่าไรเหตุผลสิ้นดีและวิญญาณแค้นที่มาทงคือละข้าอยู่นี่แล้วช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์งั้นหรือเจ้าเป็นใครกันเหยียนเสวียชิงก็แค่บัณฑิตโง่เขลาเจ้าก็แค่อาศัยเล่ห์เหลี่ยมของลูกจันมาเอาชนะข้าได้อย่างโชคช่วยท้ายที่สุดแล้วเจ้าไม่มีวันเอาชนะข้าได้หรอกเจ้าคนที่ขาดไร้ประโยชน์ถ้าอย่างนั้นเรามาเผชิญหน้ากันการพึ่งพากำลังที่เจ้าถนัดนักหนาเจ้าจะเป็นได้แค่ผู้แพ้ตลอดไปเข้าใจไหมเหยียนเสวียชิงเจ้าไม่มีวันเอาชนะข้าได้หรอกท่านพ่อท่านแม่ความแค้นของท่านลูกได้ชำระให้แล้ว ความอบอุ่นในใจท่านหมดสิ้นแล้วหรือฝีมือการยิงธนูของท่านพัฒนาขึ้นไม่เลวเลย ฮกซินแห่งวิญญาณท้าไม่เคยลืมเลือนแม้แต่ชั่วขณะเดียวท่านประมุขที่นี้ไม่ใช่ที่จะรั้งรออยู่ได้นานกองกำลังท้องถิ่นได้ยินว่าอำเภอเฟิร์มล้มสลายแล้วและพวกเขาทุกคนต่างก็จ้องจะตักต้องผลประโยชน์ ช่างเถิดพวกมันรู้ดีว่าไม่ควรหานกล้ามาต่อกรกับข้าพวกมันไม่เกรงกลัวปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าของเราหรืออย่างไร ท่านประมุขท่านไม่เคยคิดบ้างหรือที่จะมีความทะเยอทะยานในการครองใต้ล่า สมองข้าไม่ได้มีน้ำเหลวเหตุใดต้องเสียเวลาคบคิดเรื่องไร้สาระพวกนั้นด้วย ท่านประมุขนั้นเป็นเพราะพลังของท่านนั้นอย่างถึงได้ยากยิ่งยามที่ระเบิดถูกนำออกมาใช้ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตยามที่ซีเมนต์ถูกนำออกมาใช้ยิ่งไม่มีสิ่งใดทำลายได้และยิ่งไปกว่านั้นเรายังมีปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าทำพลังกองทัพนับพันการเด็ดหัวแม่ทัพศัตรูนั้นในได้ราวกับควานหาของในถุงยามทุกสิ่งที่เจ้าพูดมาก็เป็นเพียงเรื่องเล่าที่ข้าเอาไว้หลอกเด็กเท่านั้นเรามาคุยเรื่องที่เป็นจริงเป็นจังกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือท่านประมุขข้าไม่เข้าใจหากท่านต้องการรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งก็ไม่มีผู้ใดจะหยุดยั้งท่านได้เลยแล้วเหตุใดท่านถึงต้องเก็บตัวอยู่ในหมู่ตระกูลลูปฏิเสธที่จะออกมาเพราะข้าเพียงแต่อยากใช้ชีวิตอย่างอบอุ่นสุขสบายอยู่กับภรรยาและลูกที่บ้านท่านประมุขท่านหมายความว่ายิ่งงามคือหายในงานหรือพอทีสิ่งที่ข้าอยากจะคิดมีเพียงวันนี้จะกินอะไรจะใส่อะไรจะเล่นอะไรข้าไม่อยากมาคอยกังวลในทุกๆวันว่าเพื่อนบ้านกำลังทะเลาะกันเพื่อนบ้านกำลังแย่งชิงเขตแดนกันเพื่อนบ้านกำลังจะมาลอบสังหารข้าและเพื่อนบ้านกำลังจะมาทำสงครามกันอีกข้าเพียงแต่ต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในทุกๆวันเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับภรรยาและลูกแบบนั้นไม่ดีกว่าหรือดังนั้นเขตแดนของกลุ่มผิงอ๋องใครอยากได้ก็เอาไปเถิดข้าไม่สนใจอยู่แล้วตอนนี้ข้ามีที่ให้รอดชีวิตแล้วใครอยากได้ก็เชิญรับไปเพียงแต่อย่ามาขัดขวางเวลาพักผ่อนของท่านประมุขผู้นี้เข้าใจหรือไม่ป่าท่านรู้หรือไม่ว่าผู้คนต่างเรียกท่านว่าอย่างไรในตอนนี้เรียกข้าว่าอะไรนะนักประดิษฐ์อัจฉริยะรุ่นเยาว์จอมราชันแห่งขุนเขาหลังวันสิ้นโลกหรือผู้กอบกู้ที่ไร้เทียมทานในฐานะเจ้าบ้านท่านช่วยจริงจังหน่อยได้หรือไม่ท่านพูดไม่ถึง3 ประโยคก็ออกนอกเรื่องเสียแล้วพูดมาสิพูดมาไม่ว่าพวกเขาจะเรียกข้าว่าอะไรไม่ว่าพวกเขาจะเรียกข้าว่าอะไรพวกเขาเรียกท่านว่าผู้รอดชีวิตแห่งยุคสมัยแห่งความวุ่นวายผู้รอดชีวิตแห่งยุคสมัยแห่งความวุ่นวายให้ตายสิเอาเถอะข้าอาจไม่ใช่คนที่มีความสามารถมากมายแต่พวกเจ้าทุกคนมันก็แค่สุนัขดีๆนี่เองเจ้า